กี้ชั้นห้าจ้าเย้ขอเชิญทุกท่านรับแขกรับเชิญพิเศษครับคุณอ๊อฟนพนันสิวันนี้จริงจังติดช่วยวันนี้ช่วยลุกด้วยป่ะ ช่วยวันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไหนๆก็มาแล้ว เพราะว่าถ้า EP ผ่านไปได้คิวมาเป็นวันนี้พอดีฮะขออนุญาตยื่นบัตรทุบหลังก่อน ทุบมาทุบกลับ ทำไมถึงอยากทุบมันยังไงพูดก่อน EP ห้าเอา EP ห้าก่อนนะเป็นไง EP ห้าพวกเรารู้สึกว่าเป็นไงอันนี้ดูกันแล้วใช่ไหมครับดูแล้วเรียบ ดู ร้อย แล้วเมื่อคืนแล้วเป็นอีโรติกที่อึดอัดมาก อีโรติกนะตรง อีโรติกที่ไม่ต้องมีฉากอีโรติก ต้อง จริงเราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันโป๊เปลือยขนาดนี้แต่ว่ามันไม่มีการปลดเรื่องเสื้อผ้าเลยแม้สักชิ้น แต่พอพาร์ทหลังๆกลายมาเป็นแบบพูดไม่ออกอะไรวะเนี่ยคือมันแบบมันเก็บกว่าตัวละครอีกอะเพราะมันทรมานกว่าตัวละครเพราะเรารู้ว่าตัวละครมันเก็บขนาดไหน แล้วเราก็เอาใจช่วยตลอดเงี้ยคุณอ๊อฟเกินไปเราอาจจะเห็นจากมุมคนนอกแล้วเห็นทุกคนด้วยถูกเห็นว่าแบบโอ้แต่ละคนมันแบกอะไรมันกำลังคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกอินแล้วทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นอะไรนะ แล้วทำไมต้องทำคนดูถึงขนาดนั้นก่อน จริงๆไม่ได้คิดเลยว่าเอฟเฟกต์ทางอารมณ์มันจะเท่าไหนแบบไหนกันนะเราก็แค่รู้แต่ว่าโอเคเรื่องที่เราอยากเล่ามันไปทีละสเต็ปของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำรวจความต้องการตัวละครไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบโหไฮไลท์ว่าซีนนี้มันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีบางอันที่ตอนเขียนบทเรารู้เลยว่าโอ้อันเนี้ยสำหรับเราเองมันยังได้เลยมันก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เดี๋ยวค่อยคุยกันได้เอาเลยมะใช่ไหมนะเรื่องแรกเลย Ticket to Heaven ไปโดนเส้นอะไรถึงอยากเอามาถ่ายทอดเดี๋ยวก่อนมาถึงอยากพูดอันนี้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้เจอช่องปากคีมัน2 ปีแล้วนะ ก็เลยแบบคิดถึงทุกท่านนะโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณค่ะครับก็สัมภาษณ์แบบล่าสุด Last Twilight ครั้งที่เจอกันนั่นแหละจากทีมแฟนบอยกับทีมอะไรด้วยอะไรเงี้ยล่าสุดใช่คุณอ๊อฟมากที่ให้เกียรติช่อง React ที่แก่ที่สุดในเมืองไทยแรงอันนี้จะแก้ตัวแทนก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันถ้าไปเปิดเต้าให้คุณอ๊อฟเขาขยี้ตัวเองทำไม4 ช่อง 200ไม่เบานะเอาดีไม่ออกมา4 ช่อง 200ไม่เบานะพอบวกพุ่งกลับมาเกือบ250ก็เกือบ250อยู่แรงมากแต่ว่าเป็นช่องที่นี่ตามดูอยู่ตลอดโอ้ยขอบคุณค่ะเราว่าอะไรบ้างแล้วทุกครั้งที่พูดชื่อสะดุ้งอยู่บ้านก็สะดุ้งโอเคเอาล่ะอันแรกที่ถามไปคือ Ticket to Heaven ไปโดนเส้นอะไรถึงอยากเอามาถ่ายทอดขนาดนี้ก็อย่างที่น่าจะพอได้ทราบกันเนาะว่าเริ่มต้นมันมาจากการที่ไปเที่ยวที่อิตาลีครับแล้วก็นั่นแหละไปที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้วก็ในความเป็นคาทอลิกอะพอไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เหมือนแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราควรได้ไปถึงตรงนั้นที่เป็นต้นกำเนิดของอะไรบางอย่างแล้วก็พอไปอยู่ตรงนั้นรู้สึกจริงว่ามันมีพลังแห่งความเชื่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับที่มันที่มันทำให้เราตั้งคำถามว่าโหศรัทธาของคนมันสร้างสิ่งนี้ได้เลยขนาดนั้นเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วด้วยความที่ตัวเองเป็นคาทอลิกด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแล้วศรัทธาของเราก็เติบโตมาแบบเนี้ย40 ปีอยู่แล้วศรัทธาเนี่ยมันพาให้เราได้มาถึงตรงนี้แปลว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราน่าจะพูดถึงเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บความรู้สึกนั่นแหละกลับมาแล้วก็เอามาคุยกับคุณเบสเขียนบทคุณเบสก็ไปเที่ยวเวียนนามาเหมือนกันนะแล้วก็ไปเจอประติมากรรมอะไรแล้วก็มาพูดคุยกันเขาไปเจอตัวบันไดที่สำหรับขึ้นไปสำหรับนักเทศแล้วก็รอบๆบันไดเนี่ยมันจะมีรูปสัตว์ร้ายที่เป็นบาปคอยกัดกินนู่นนี่นั่นโน่นแล้วเบสก็มาถามว่าพี่บาปของบาปคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมันเป็นของดีนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เราอยากเล่าอยู่นี่นาถ้าสมมติว่าสิ่งนี้มันเอามาผูกกันแล้วมันได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละแค่ตัวนั้นเลยแล้วก็ชื่อเรื่องก็มาตั้งแต่วันนั้นเลยว่าแบบเด็กชายไม่ไปสวรรค์จริงมากชื่อเรื่องแบบเด็กชายไม่ไปสวรรค์คือแล้วก็เป็นเฟิร์สไอเดียที่ตั้งแต่เดย์วันพูดชื่อนี้มาแล้วก็ใช้ชื่อเนี้ย
ตั้งแต่เป็น working title แล้วก็พยายามจะลองหรือว่ามันชื่อเรื่องอื่นอะไรได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนพบว่าไม่มีชื่อไหนที่แบบทำงานกับความรู้สึกเท่านี้เลยก็เป็นชื่อนั้นตั้งแต่วันนั้น ไม่มีชื่อสำรอง ไม่เคยเปลี่ยนให้เป็นชื่ออื่นอะไรเลย เราเท่มาก อะไร จริง เงี้ยครับ ๆเท่มากคือทุกคนฟังชื่อแบบฮะมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเรื่องนี้เหรอแบบนี้เหรออะไรเงี้ยผมเอาไปพูดกับน้องที่ไม่ได้เป็นสายวายเลย ไม่ได้เป็นสายวายแล้วดูแต่ว่าซีรีส์แบบต่างประเทศทั้งหมดเลยแล้วแบบอันนี้เป็นคอนวินส์หมดเลยนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนมาดูแบบซีรีส์ไทยจริงๆแล้วก็แบบพูดชื่อว่าเด็กชายไม่ไปสวรรค์ทุกคนคือแบบเฮ้ยชื่อ ยังไงนะ เท่ ยังไงนะ มันเป็นเรื่องอะไรแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยชื่อภาษาอังกฤษคือ Ticket to Heaven ครับ ก็นั่นแหละชื่อภาษาอังกฤษมาทีหลัง อืม ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นที่มาของนั่นแหละเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่ตั้งคำถาม นี่คือตั้งคำถาม เป็นเด็ก เด็ก ชาย เด็กชายคนนั้นใช่คุณออฟตอนเด็กไหมอ่ะ ว้า ไม่เพราะเราดูเรารู้สึกว่ามันมีความเพอร์ซันอลมากๆในเรื่องนี้ มากเพราะอะไรรู้ไหมนางมอยคุณออฟตลอดเลยว่ามันต้องมีประสบการณ์มันต้องมีประสบการณ์ร่วม แต่ว่าเนี่ยตอนที่ไม่ได้เรคคอร์ดตอนที่ได้เขาก็พยายามดูอยู่ตลอดเวลาว่าถึงเราว่าอะไรบ้างก็ ซีน ก็เศษเสี้ยวหนึ่งคือในทุกๆงานที่ทำมาครับ ยังไงมันก็จะต้องอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวอะไรบางอย่างลงไปในทุกงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยในทุกๆงาน อย่างนั้นก็จะมี attitude หรือความเชื่ออะไรบางอย่างของเราในงานนั้นๆไม่ว่าจะอยู่ในช่องไหนประเภทไหนอะไรเงี้ยครับTicket to Heaven ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ร่วมในโรงเรียนคาทอลิกมาก่อนอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถอินแล้วก็เอาอะไรบางอย่างออกมาเล่ามาถ่ายทอดมาผูกเป็นเรื่องในจินตนาการที่แต่งเติมขึ้น เขามีคำไอ้นี่แล้วนะในจินตนาการที่แต่ เริ่ ง ม เติ แล้ว ม พีดิสเทม ในจินตนาการที่เราแต่งเติมขึ้นจากเศษเสี้ยวความทรงจำและประสบการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ใช่ของเราคนเดียวด้วย ก็พอเริ่มทำเรื่องนี้ก็มีการรีเสิร์ชพูดคุยกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็คนพบว่ายิ่งกว่าเราอีก ทุกคนมีเรื่องราวทุกคนมีประสบการณ์ที่แบบเอามาเล่ามาแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละมาละอันนี้คือหนึ่งละยอมรับละไม่ใช่หมายถึงว่ามีเซี่ยวประสบการณ์หนึ่งอย่างเงี้ยโรตีอะไรนะ แต่เพราะถ้าเกิดเราดู โด ช่วง นไป นี้เป็นจะมาย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กกันนั่นคือวัยของวัยรุ่นของพวกเรานะรุ่นเจนพวกเราคือเจนพวกเรา ก็อันที่แบบแชร์ได้เลยก็คือเซตอัพในปี1996เนี่ยเป็นเซตอัพปีที่เราใช้ประสบการณ์ชีวิตในช่วงปีนั้นนี่แหละมาเล่าเรื่องอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงที่คือพอเรื่องนี้มันต้องเขียนจากความเรียลลิสติกอะไรประมาณนึงเนี่ยคือถ้าเราไม่ลงไปสำรวจอีกครั้งอะไรเงี้ยมันก็จะผิวเผิน จริง อะไรเงี้ยก็เลยต้องเลือกเล่าในปีนั้นในปีที่เราเองมีชุดคำถามนี้ตั้งคำถามแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ ใช่เพราะเราเห็นคำถามต่างๆพรั่งพรูออกมาจากพล็อตมาก เราเองเราดูเรายังตั้งคำถามเลยว่าถ้าเราย้อนไปยุคนั้น มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบนะ ใช่ ซึ่ง ใช่ครับ เพราะว่าเราอย่างช่องเราจะไม่รู้สึกว่าบาสเป็นกบฏเลยกบฏไม่เป็นกบฏเลย เป็นแค่คนเป็นเด็กคนหนึ่งแค่แบบ มีตั้งคำถามที่แปลกออกไปจากรูปกติวิถีปฏิบัติปกติอะไรอย่างเงี้ย มันแค่หนึ่งคนที่เขารู้สึกว่าเขามีคำถาม แล้วคำถามแบบนี้มันสามารถถามได้ไหมล่ะ เพราะว่าตัวเขาไม่เจอเขาไม่เจอเขาไม่เห็นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขามีคำถามอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะซึ่งมันมาจากคำถามเล็กๆที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของนี่ต้นเรื่องตัวต้นเรื่องเนาะมันเป็นคำถามที่เราก็หลงลืมไปละในระหว่างทางที่เราเติบโตมาเนาะแต่พอเรากลับไปสำรวจมันจริงๆแล้วคนพบว่ามันยังไม่มีคำตอบเลยนี่นาจนถึงณวันนี้มันก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนมันไม่มีคำตอบแล้วมันก็ไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นจะต้องมีคำตอบที่ชัดเจนอะไรหรือเปล่าเพราะเรื่องของความเชื่อเรื่องของศรัทธาเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครหรือชุดความเชื่อใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยปล่อยให้มันทำหน้าที่เพียงแต่ว่าเมื่อเราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยแล้วคนสนใจคำถามนี้หรือกลับไปทบทวนเราตั้งกับคำถามนี้เหมือนกันก็เพียงพอแล้วเพราะแต่ละคนเนี่ยจะไฟล์เอาหาคำตอบของตัวเองได้เองแล้วก็คำตอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันอาทิตย์นี้เป็น EP 5ละอาทิตย์หน้า EP 6จบละผ่านมา5 EP
ใช่ โอ้โห ได้ ป พ ว ล็อ ด ตมาสวิง ปวด เนาะสวิงนะ ป รถ วด ไฟเหาะ ตับ ปะ ปวดโอ้โหยิ่งกว่าแบบเอาไปที่ไหนนะที่ไหนที่มันแบบพาไปได้ขนาดนี้ เอาดีๆก่อน เอา ก็ มันไม่ แต่ละ มา EP อ่ะเวลาตัดเสร็จจะส่งไปบอกน้องว่า EP นี้มันรถไฟเหาะมากเลยอ่ะ ซึ่ง ทุกอีพีนะทุกอีพีนะไม่ใช่แค่อีพีเดียวอีพีนี้รถไฟเหาะนะไม่ทุกอีพีเลยคุณรอบ เราคิดแค่ว่าให้มันมีรสชาติหลากหลาย ในแต่ละ EP อ่ะคิดแค่นั้นเพื่อให้มันครบรสในเชิงความบันเทิงอะไร อ่า เงี้ย นี่บันเทิงแล้ว แต่มัน ใช่แต่มันโอ้ยมันแบบ ไม่ได้คิดว่ามันแบบโหโรลเลอร์โคสเตอร์ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแค่แต่ว่ารู้สึกว่าในหนึ่ง EP อ่ะมันควรจะมีความครบรสอยู่นะ ครบรสจริงครับ เพราะว่าใน Art Appreciation เนี่ยโอ้โหมันมาหมดเนาะในการเป็นแง่งามของศิลปะในทุกอารมณ์หลากหลาย แล้วก็พาไปได้หมดในทุกมิติเนี่ยคือชอบจริง แต่ว่าในความชอบของพวกเรา มันก็อยากรู้แหละว่า และในความชอบของผู้กำกับเองใช่ ขอ อ แบ ยาก บ รู้เลย คือแบบได้พล็อตมาแล้ว ได้ฟังมาแล้วเมื่อกี้มันมีทั้ง personal มันมีทั้งวิธีคิดในการพาเราขึ้นรถไฟเหาะไปละแต่ไอการที่พาเราขึ้นรถไฟเหาะได้ขนาดเนี้ย มันผ่านอะไรมาบ้างวิธีคิดวิธีทำวิธีการสื่อสาร ไม่ว่าจะแบบมาถึงบทโปรดักชันตัดต่อหรือดนตรีอะไรก็ตามแต่จะให้เล่าเฉยๆมันก็ยังไงเราแบบขอเล่าแบบเจาะผ่านแต่ละซีนที่คุณออฟชอบสัก5 ซีนได้ไหมคะ เป็น top 5 select เนี่ย top แล้วเมื่อกี้ select ประมาณนั้นแล้วเรามาดูวิธีคิดผ่านซีนกัน เพิ่งได้คำถามว่าอยากจะมีโจทย์ให้เลือก5 ซีนใช่ป่ะนี่ก็เพิ่งจะทวิตบอกไปว่าอุ๊ยต้องเลือก5 ซีนก็เอาโหแบบทรมานอ่ะแบบในเข้าใจได้ในฐานะที่พอเราทำแล้วเรามีสตอรี่กับมันในทุกๆซีนแม้ว่าจะเป็นซีนง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าได้หมดเลยครับเลยแบบ ฉันชอบซีนไหนเหรอเพิ่งพอจะใช้โจทย์แบบนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า คิดเยอะเดี๋ยวจะลองแบบป๊อปอัพขึ้นมาว่าแต่ละ EP เราชอบอะไรแล้วกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า5 EP ที่ผ่านมา อาจจะใช้โจทย์ว่า EP 1 EP 2 EP 3ขอเลือก ได้ ได้แบบ EP นี้ก็ ละ ได้ EP ละ1 ซีนโอเค โอเค EP ทำไมเหมือนแข่งเกมโชว์เหมือนกันนะโอเค มีเกมโชว์กว่านี้กว่าหลังๆมีเกมโชว์กว่านี้อีก โอเค EP 1เพราะว่าเรื่องราวของโอเคEP 1ขอเลือกซีนการปรากฏตัวครั้งแรกของเด็กชายผู้เข้ามาตั้งคำถามกับสิ่งก็คือซีนไม้กางเขนหล่นในวันที่บาสปรากฏตัวครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับที่คำกันนะ ใช่เหตุผลก็รู้สึกว่าหนึ่งมันเป็นซีนที่มันเป็นซีนสำคัญของเรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็คือซีนการนำทุกคนเข้าสู่โลกนี้เพราะว่าตัวละครแปลกหน้าที่เข้ามาในโลกที่เขาเคยอยู่แล้วอะไรนะครับก็จริงๆซีนเนี้ยก็คุยกับเบสคนเขียนบทนะครับว่าแบบเราคิดว่าการปรากฏตัวของคนนี้ต้องเป็นที่น่าจดจำอะไรเงี้ยเบสก็มันต้องเป็นวันที่กางเขนหล่นพี่มันต้องเป็นวันที่กางเขนมันจะล้มวันธรรมดามันจะไม่เกิดขึ้นแต่นี่แหละวันที่จะมีตัวละครตัวนี้เข้ามาในโลกนี้อะไรเงี้ยมันควรจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นในเป็นสิ่งที่น่าจดจำอะไรเงี้ยครับนี่เหรอนี่คือ appearing of the stranger อย่างนี้เลยเหรอแล้วคำถามแรกก็คือว่ามึงทำไมกางเขนอยู่ๆมันจะหล่นพูดสิมันหล่นได้มันจะมาได้ยังไงนี่เป็นวิธีคิดแรกก็คือว่าโอเคเรารู้แหละว่าภาพเนี้ยมันใช่มากๆคือวันที่ตัวละครกำลังจะเข้ามาตั้งคำถามกับชุดความเชื่อเนี้ยเราคิดว่าสิ่งเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคราวนี้ก็ไปเรื่องเมคานิกต่อแล้วว่าเราจะทำอย่างไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมันคงจะต้องไปเพราะถ้าสมมติว่าเข้าไปในโบสถ์ปกติครับกางเขนมันเป็นสิ่งที่แบบโอกาสที่มันจะเกิดสิ่งนี้มันอาจจะยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องมีอีเวนต์สำคัญก่อนที่กำลังจะรองรับเพื่อที่จะเอาไม้กางเขนนี้มาให้มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละก็ผูกเป็นสตอรี่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในวงเล็บเนาะอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในเรื่องเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำเสมือนอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่มีของจริงเลยทุกอย่างความยากของมันคือเราต้องทำยังไงให้มันเหมือนของจริงที่สุดโดยที่ไม่เหมือนของจริงที่100%อ่า
ก็คือมิลเลอร์ แต่ต้องเป็นมิลเลอร์ที่ใช่ แต่ต้องไม่ใช่ มันแบบยากมากพี่ปอนแบบเราต้องทำทุกอย่างให้เสมือนหนึ่งให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด แต่ต้องไม่ทำที่ให้มันเหมือนของจริงขึ้นมา เพราะว่าแน่นอนว่าอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะมันมีวิธีคิดมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่อะไรเงี้ย แต่เอาล่ะเราเป็นกองถ่ายอ่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องเคารพในสิ่งนั้นด้วยการทำให้เหมือนที่สุดโดยที่ไม่ใช่ของจริงที่สุดอะไรเงี้ย ก็เลยต้องทำตัวกางเขนนั้นขึ้นมาถึงไหนแล้วล่ะ สวยอันนี้ เล่าเรื่องนี้ใช่ป่ะ ใช่ แล้วจัดการยากมากซีนนั้นก็คือแบบถ่ายครึ่งคืนอ่ะ คือตั้งแต่จะเซตลงพายุฝนพอลงพายุจะเข้ามาไหนจะไฟดับไหนจะตัวละครนี้ไหนจะกางเขนล้มแล้วองค์ประกอบข้างในมันเยอะมาก แล้วก็ทุกอย่างถ่ายทำอยู่บนสถานที่จริง เราต้องไปเอาพายุในโบสถ์ที่เป็นโบสถ์จริง ๆ ที่มีความสวยงามขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือใจก็แบบ ตุ้มตุ้มต่อมอะไรจะไปพัดไปโดนกระจกไว้ ต้องรีบก็ต้องมีการวางแผนกันแบบอย่างละเอียดมากๆเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ยบล็อกช็อต2 ครั้งว่าแบบอาจจะเกิดสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ บล็อกช็อต2 ครั้งด้วย บล็อกช็อต2 ครั้งแล้วก็ถ่ายใช้เวลาประมาณนั่นแหละครึ่งคืนที่จะได้จะโพสแทนละวิ่งเข้ามาเกิดสิ่งนู้นสิ่งนี้องค์ประกอบที่ต้องควบคุมเพื่อความสมจริงเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยสวยเลย ใช่แล้วก็ไหนจะจังหวะของแสงที่เราอยากจะได้ในอารมณ์ที่มันจะต้องกึ่งเห็นหน้ากึ่งไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ย นะเงี้ย ใช่มาไปหมดนะเห็นไหม บา สมกับที่เรามาจริง บาสนักบุญ บาโทโลมิวใช่พอแบบโห ประตู แบบ มิวประตู พอเจมินายแบบ พูดประโยคนั้นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้ใช่จังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในคิวนั้นน่ะมันพอหลังจากบทสนทนาตรงนั้นน่ะคือน้องก็มีคำถามแบบขนาดนี้แบบพี่อะไรเงี้ยคือเหมือนกับเขาแบบโหมันจะมีคนที่แบบ คือเจมินายเป็นคนโลกแบบสดใสมากเป็นคน energy แบบ positive มากอยู่แล้วแล้วพอแบบเขาต้องมาแบบมาเล่นตัวนี้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มันมีความแบบขวางโลกหรือไม่อยากใช้คำไม่ขวางโลกแต่ว่า คำถามทุกอย่างกับโลก คาแรคเตอร์เนี้ยจริงเหรอพี่ออฟจริงเหรอพี่ออฟแล้วพอเขาถ่ายเสร็จแล้วเราก็เรียกเจมส์ดูสิมันใช่ไหมเพราะจริงด้วยอ่ะจริงแล้วพอยิ่งประกอบกับการตัดต่อมาอะไรเงี้ยก็คิดว่านี่เป็น1 ซีนที่น่าจดจำใน EP 1สำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ย EP 1ผ่านไป1 ภาพผ่านไปเหลือ4 ชั่วโมงนึงป่ะ ได้หมดเลย ถ้าเราต้องเ ยาวๆได้ ป่ะ ไปเลยยาวๆได้คุณอ๊อฟ EP 2เหรอ EP 2 EP 2มันจบที่แทนรักเดินไปเข้าห้องน้ำ เขา ใช่ ไปโดน ใช่ปะ เขาถูกขังกันอยู่ในห้องของ EP ติดอ่ะ2 กับ 3อ่ะ ใช่2 กับ 3จบในห้องน้ำเหมือนกัน ใช่ แต่เอา EP 2ก็คือจบในห้องน้ำเอ่อ ใจบดี ซีน EP ที่ชอบ 2 เหรอซีนที่ชอบเหรอดีเหมือนกันที่มันลืมอะไรไปบ้างเอาที่ป๊อปอัพขึ้นมานะครับ ชอบซีนโรตี อืม ชอบซีนโรตีจริง ๆ ต้องบอกว่าซีเควนต์นั้นน่ะ ยาวตั้งแต่ชวนไปปีนกำแพงใช่ปะชวนไปปีนกำแพงไม่ไปลังเลอุ้มโดนเนื้อเดินตัวกลับมากินโรตีเสร็จไปยืนฉี่ข้างทางจนไปนอนอะไรเงี้ย เบียดกันมากเลยอะระหว่างซีนกินโรตีกับซีนยืนฉี่อะไรเงี้ย จริงแต่ซีนยืนฉี่ไม่ไหวซีนยืนฉี่ไม่ไหว ซีนยืนฉี่อะครับเป็นซีนที่รู้ว่าจะสร้างความรู้สึกอะไรให้คนดูรู้สึกยังไง เหมือนเมื่อกี้ใครถามเราสักคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำไมอารมณ์มันขนาดนี้บางซีนอย่างซีนเนี้ยตอนเขียนบทรู้ว่าอารมณ์จะต้องเกิดอะไรขึ้นแบบไหนแต่โอเค อย่าโกงกันไม่ใช่ซีนที่เลือก อย่าโกงตัวให้เรา โอเคซีนที่เลือกคือโร ซีน ตี ที่เลือกคือโรตีซีนที่เลือกโรตีคือรู้สึกว่าการแสดงในซีนนั้นสำหรับผมนะ ไม่รู้จะติอะไรอ่ะหมายถึงว่าพอน้องแบบ พอเราให้direction น้องไปอะไรเงี้ยว่ามันประมาณนี้นะมันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะแล้วก็พอน้องเข้าใจมันแล้วอ่ะก็ไม่รู้จะติอะไรอ่ะแล้วในคือแบบพอดูจริง ๆ ก็จะถอดตัวเองมาในฐานะคนดูใช่ป่ะคือมันเริ่มตั้งแต่ตัดกลับมาแล้วเป็นภาพของแทนลักษณ์ที่
นั่งอยู่กับตัวเองจริงๆว่าแบบนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะที่เราไปอุ้มเขาเมื่อกี้นี้สัมผัสโดนเนื้อโดนตัวโดนร่างกายความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอมาเจอบาสที่ใช้สายตาการแสดงอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลยรู้สึกว่าทำไมมันช่างลงตัวในแง่ช้อยส์ของการแสดงขนาดนี้กันได้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละ มันไม่รู้จะติอะไรจริงๆมันชอบอ่ะ โอ้ มันชอบในการแสดง ด้วย ของน้องตรงนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ขยายการแสดงของน้องตรงนี้กันไหม อืม ช่วยคุณน้องคุยขยายตรงนี้กันหน่อยมาว่าเรารู้สึกแบบไหนยังไงกันตอนโรตีกันนะที่เราตีกันชิบหายใจหายเรื่องโรตี อุ้ยขอโทษจริงกันเยอะจังเลย ไอ้โรตีเป็นสัญลักษณ์สื่ออย่างอื่นด้วยหรือเปล่าครับตรงเนี้ย เออ เราก็วิเคราะห์กันไว้ว่ามันก็นะ ก็ก็อย่างนี้ครับ คือในเรื่องเนี้ยจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมันตีความอะไรได้หลากหลายแบบมากจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างก็ตั้งใจ บางอย่างเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราตั้งใจ แต่ว่าทุกอย่างที่ใส่เข้าไปมันผ่านการตัดสินใจของเราแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้บางทีมันอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก ว่าเรากำลังตั้งใจเพื่อใส่สิ่งเนี้ยเพื่อบอกว่าโอ้นี่คือสัญญาคือซิมโบลิกหรืออะไรบางอย่างนะแต่มันอยู่ในเรื่องเนื้ออยู่ในวิธีคิดอยู่ในอะไรของเรา มันเลยกลายเป็นซีนดีไซน์สิ่งนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกครั้งที่แตะต้องสิ่งหอมหวานเย้ายวนยั่วมันอย่างเงี้ย อืม มักจะเป็นเรื่องราวของอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้ อ่ามั มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ โดนัทเอ่ย ใช่ โดนัท โดนัทตั้งใจโดนัทตั้งใจ อืม เดี๋ยว สุ ความ ด ผิดปราบเป็นผู้หอมหวานพี่ปอน ๆเนาะบาปมันหอมหวานเนาะนึก ใน ออกไหม ฐานะคนปราบเนี่ยบอกว่าความผิดปราบมันหอมหวาน ใน มัน ฐานะ เร้า คนปราบ ใจม เออ แล้ว เออ แล้วการแสดงในซีนนั้นน่ะ มันกินกันไม่ลงอ่ะ โอ้โหจะตายอันนั้นจะตายจริงเพราะ มัน คือ แบบ เอาใหม่นะคือการแสดงของโฟร์และเจมินายในเรื่องนี้ใน Ticket to Heaven เด็กทำให้ไปสวรรค์เนี่ยคือแบบเอาตรงๆนะคุณอ๊อฟนะวันนั้นคือคุยกันในช่องว่า อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าต้องไปเป็นกรรมการเพื่อตัดสินให้รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม ต้องให้ทั้งสองคนเลย ค่าชา ให้รางวัลสองคนจริงๆคือให้รางวัลสองคนเลยจริงๆคือว่าแบบโอ้โหอะไรวะมันจะเล่นอะไรขยี้ขนาดมันละเอียดไปกว่าไมโครแอคติ้งอ่ะอันนี้คือเด็กแบบเด็กมหัศจรรย์นะเอาตรง ผมสัมผัสได้ว่าเขาจะให้การแสดงที่ดีนะครับ หลังจากที่เราเวิร์กช็อปและทำงานกันมา แต่ไม่คิดว่ามันจะ ขนาด โอ้ นี้ แบบ มาไกลขนาด ใน นี้ ฐานะคนดูเนาะอันเนี้ยเราในตอนทำงานมันแบบหนึ่งขอตัวเองมาเป็นคนดูเราแบบโอ้โหน้องแบบดีจังเลยอะไร ดี อย่าง จัง เงี้ย เจ๋งแบบหูอะไรวะ แล้วเขาบาลานซ์ซึ่งกันและกันน่ะ มันเล่นด้วยกันน่ะ ที่สำคัญอ่ะ ใช่ มันคือคำนี้มันคือการเล่นด้วยกันจริงๆเลย ซึ่งอันนี้มันคือสาเหตุที่ต้องให้รางวัลทั้งสองคนเพราะคนหนึ่งเล่นละเอียดมาก เล่นละเอียดแบบยิบโดยที่แบบว่าไม่ต้องมีบทพูดแล้วเล่นกล้ามเนื้อข้างในอะไรอย่างเงี้ยแบบพ่วงมิติอารมณ์แต่อีกคนหนึ่งคือเล่นแบบ เล่นใหญ่กว่าคนอื่นเขาอะคือแบบการเล่นของบาสโอ้ตาย โอ้ แล้ว เศร้า แล้วผมเคยพูดถึงเรื่องสิ่งเทคสามไปเนาะคือความสนุกแล้วกันก็คือเจมินายเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องนวดก่อน ในการในภาพกว้างในเทคแรกเทคสองเทคสามแล้วเขาว่าจะปูเทคที่เทคสามเหมือนเข้าเนื้อไปหมดแล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะอะไรอะไรเงี้ยในขณะที่ความสดใหม่ของโฟร์จะทำได้ดีในเทคแรกซึ่งจะเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยทำไงอ่ะผมจะก็เนี่ยแหละต้องมาหาวิธีทำงานกันแต่ว่าโฟร์จะมีความสดใหม่แล้วเซอร์ไพรส์เลยในเทคแรกบางทีเราต้องผสมเทคในการแบบตัดต่ออะไรเงี้ยจะมีนายจะดีในเทคสามอะไรเงี้ย โอ้แต่แบบ มั เสียง ก็ จะมีนายวิเศษ เบื้อ มาง ก หลัง กว่าจะมาถึงเราอ่ะ จริงจริง มันไม่ได้ง่ายเลย พาร์ทสองได้เรื่อง acting ไปEP สองได้เรื่อง acting EP สามกับภาพที่สามครับ ยังไปภาพสามไม่ได้ภาพจะมีนายกระดกตาขึ้นมามองยังอยู่ในหูเลยอ่ะพอพูด จริง พอพูดใน EP สองอ่ะคือเรามองด้วยพอเราแทนตัวเองไอวิวของแทนรักสมมติเราอินกับแทนรักแล้วเรากำลังนั่งดูแล้วภาพที่เขากินแล้วก็เหลือบขึ้นมามองอย่างเงี้ย แล้วช็อตที่ทำเป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย คือความทั้งธรรมชาติแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นมันแบบ คนละเรื่องเนาะ นั่นแหละ เนี่ยจะไป EP อื่นได้ไงเด็กสองอยู่ติดอยู่ในหัวอยู่นะ มันต้องมันเอา ไป ต้องขยี้ต่อ เพราะว่าจริงๆแล้วโหตอนที่มันแค่เหลือบขึ้นมาในคืนนั่นแหละ ที่มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบโหการแสดงสองคนนี้ไปไกลมาก
นำเสนออารมณ์ที่แบบโอ้โห แล้วก็ ใครจะ แถมขอซีนห้องน้ำขอแถมเตรียม เอาเลย 2:1เอา2:1 ขอเป็นซีนฉี่ก่อนแล้วกันครับ ที่ยืนอันเนี้ยคือตั้งแต่เขียนบทเรารู้อยู่แล้วว่าซีนนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราต้องการให้คนดูรู้สึกอย่างไรแบบที่แทนรักกำลังรู้สึกอะไรเงี้ย ถ้าจะเห็นซีนนั้นมันจะโฟกัสในหัวแทนรักมากกว่าเนาะแล้วก็มันยากมากเลยในซีนนั้นที่จะถ่ายทอดออกมาแต่แบบโฟร์ก็ทำได้แบบ เจ๋ง ทำได้ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาศัยอาจจะต้องมีการวางองค์ประกอบของภาพ ใช่ ช่วยด้วยที่จะแล้วเพราะนั้นซีนวันนั้น สีแสง รีชูตประมาณจำไม่ได้2 หรือ 3 ครั้ง คือตอนแรกก็เล่นมาแล้วก็โอเค เราคิดว่ามันละเอียดได้กว่านี้อีกก็ขอถ่ายใหม่ บีบน้องว่าอะไร เอ่อบีฟบอกแทนรักว่าเดาเขาต้องคาดเดาไม่ถูกกับสถานการณ์เนี่ยว่ามันคิดอะไรกันแน่แล้วที่สำคัญคือเขาต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ที่จะเกิดขึ้นต้องควบคุมทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะเขาเรียกว่าอะไรนะ first idea ที่แวบเข้ามาเมื่อมีเพื่อนผู้ชายคนนี้ที่เรากำลังรู้สึกบางอย่างด้วยเข้ามาเนี่ย มันนั่นแหละ มันอดไม่ได้ที่เราจะต้องหันไป มองเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันทำไม่ได้ มันจะทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยากให้คนดูเห็นว่ามันกำลังจัดการกับอารมณ์ตัวเองและความสับสนนี้อย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละแล้วโอ้โหนั่นแหละน้องก็ทำได้อย่างดีจริง แต่ลูกตาต่ำตอนนั้นคือตายเลยเนาะ ๆแล้วก็รีบ ครับ ขึ้นเลยดูตาต่ำต้องเรียบขึ้นเลย เพราะว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั่นแหละแบบซีเควนต์นี้แล้วก็มันเลยเป็นผลพวงต่อเนื่องที่ลากยาวไปจนถึงซีนที่ห้องน้ำแล้วแบบ4 โลเคชั่น4 วันในซีเควนต์นั้นน่ะ อ๋อโอเคใน เราไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องแต่แบบ อู้ ความยากของเรื่องเนี้ยคือการ continuing อารมณ์ในซีนต่อซีนในซีนต่อซีนเพราะว่าในสถานการณ์มันต่อกันเป๊ะแต่แบบ อันนี้ถ่ายเดือนหนึ่งข้ามอีกเดือนหนึ่งอันนี้ค่อยถ่ายอันนี้ข้ามอีกเดือนหนึ่งอันนี้ ก่ ค่ อ อน ย จะได้ ถ่าย คิวของ2 คนนี้คือก ว่าจะได้คิวที่แมทกับโล อืม ที่แมทกับสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับ นอนที่หนึ่ง อ๋อโอเคลงนอนที่หนึ่ง ลุกไปห้องน้ำอีกที่หนึ่งกินโรตีปีนกำแพงจะกินโรตีที่หนึ่งเดินฉี่อีกที่หนึ่งแต่ซีเควนต์มันต่อกันหมดอะแล้วไม่ได้ถ่ายเรียงด้วยนะ มันไม่ได้เริ่มจากกินโรตีก่อนอันนี้ก่อนอะไรเงี้ยมัน คอนติเนียวิเศษมากนะคุณอ๊อฟ สลับ แล้วการเลี้ยงอารมณ์ของน้องถ้าบอกว่า โลมันไม่ใช่ที่เดียวกันขนาดนี้แล้วเป็น ที่เดียวกัน 4 ที่เนี่ยถ้า3 ที่ 2 ที่ยังพอไหว แต่นี่คือ4 ที่ 4 ซีนแต่ว่า4 ที่แบบ 4 ที่แล้วก็ไม่ได้เรียง ไม่ได้เรียง ไม่ได้เรียงลำดับด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบน้อง โหด ก็ นะ เก่งจริงๆนะ จริง จริงใช่ แต่บีบเก่งนะถ้าบีบไม่เก่งก็แบบว่า ไล่อารมณ์ไม่ถูกว่าเวลาการไล่อารมณ์มาอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วห้องน้ำยังไง ห้อง แล้วห้องน้ำยังไง2.1น่ะที่พูดถึงเนี่ย ห้องน้ำเนี่ย ไม่มีบทสนทนาเลยอะมัน ขี้ คือ แตกเลย มันคือโฟร์ธกับกล้อง เท่านั้นน่ะ เท่านั้นที่เขาจะต้องสื่อสารสิ่งนี้ออกมาให้ได้อะไรเงี้ยแล้วอย่างที่บอกพอมันคนละที่กันหมดแล้วว่าไล่ยาวตั้งแต่ตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เอ่อนี่ก็บอกน้องไปว่าจะคุยกันว่าเวลาจะถ่ายซีนพวกนี้จะคุยกันว่า คิดอะไรอยู่ในหัวเพราะว่าแทนรักมันคิดอะไรเพราะว่าแทนรักมันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละพูดคุยกันในเชิงลึกลงไปว่าคิดว่าตอนนี้ตัวละครมันคิดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ พูดกันว่าเพราะว่าในห้องน้ำมันเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าแต่ว่ามีแต่โฟร์เท่านั้นแหละที่รู้มีแต่แทนรักในตรงนั้นแหละที่รู้ เพราะฉะนั้นน่ะ สุดแต่ใจจะตีความได้เลยว่าอยากจะ นำเสนออะไร อะไร อันนี้ก็ให้น้องเขาลอง explore เก่ง เอ เนาะ งไปเลย แต่2 ตัวนี้มันจะได้รางวัลอะไรปีวะ ไม่ได้แบบที่ปัว ดี คนแบบต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างคือเราไม่รู้หรอกเป็นคนเก่งๆกว่าเราก็เยอะ อันนี้เอาพูดกันตามตรงเนาะคือเก่งมันมีจริง แต่ว่าในเก่งในลักษณะวิธีการตีความและวิธีการเล่นแบบเนี้ยหายากมากในเมืองไทย โอกาสมัน เป็นตัวละครแบบเนี้ย โอกาส รับร มั อง น ได้ เพื่อให้น้องได้ทำการแสดงที่ละเอียดขนาดนี้ด้วย ใช่ ครับพอดี ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบบทมันก็ช่างสรรหาแล้วก็รอเวลาที่จะเจอคนก็ไปเตรียมตัวให้พร้อมที่จะมาเจอกับบ ท ทนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีซีรีส์ที่ให้เท
เทคไทม์ขนาดนี้แล้วเล่าเรื่องแบบนี้ด้วยวิธีคิดของตัวละครแบบนี้ไงคุณ ตอนแรกไม่มั่นใจเหมือนกันนะหมายถึงว่าตอนที่พอถ่ายทำอ่ะอันนี้ถ่ายทำมาเราเทคไทม์แบบนั้นจริงแต่พอจะเอามาเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกับคุณเอิร์ธคนตัดต่อเหมือนกันเอิร์ธก็บอกว่าเรื่องนี้เราต้องปล่อยให้คนดูเขาได้รู้สึกกับตัวละครไปเรื่อยๆให้ได้เห็นแววตาให้ได้เห็นลมหายใจของเขาว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยเราลองไปเพจซิ่งนี้กันดีกว่าเนาะพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยไม่รวบรัดที่จะเล่าเรื่องก็คือปล่อยให้คนเห็นทุกอย่าง จริง เห็นทุกอย่างที่น้องที่นักแสดงแบบ ค่ รู้ อ สึ ย ก ๆเล่า เลย ค่อย จริง ๆรู้สึกค่อยๆคอนเน็กต่อคอนเน็กต่อคอนเน็กอะไรอย่างเงี้ยค โอ้ รับ โหแสดงว่าได้มือตัดที่เข้าใจแบบว่าเนาะ คุณเอิร์ธคนตัดเป็นคนแบบเป็นมือขวาเลยแหละเป็นตัดให้ผมมาทุกเรื่องอ่ะเกือบทุกเรื่อง90%ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็คุณเอิร์ธเป็นแคทอลิกและเคยเป็นนักเรียนที่อยู่ในระบบนักเรียนทุนตรงนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะเก็ตและเขาจะอินแล้วเขาก็จะแบบ มันต้องมีความเพอร์ซัน a ลบอกแหละ ไม่งั้นมันไม่ออกมาแบบเดะ เออ มันจะไม่เข้าใจแบบลมหายใจที่มันแบบ โอ้ยจะหายใจก็ออกก็ไม่ได้เข้าก็ไม่ได้แบบเนี้ยลม เอา นั้น จริง อะ จริงจริงคือมันมีน้อยเรื่องมากที่ทำให้ลมหายใจไม่ทรยศต่อความเป็นไปของตัวละคร อันนี้เอาเรื่องจริงนะ เพราะว่าในตัวละครบางตัวเล่นดีตัวละครดีมากเลย แต่พอมีลมหายใจแบบนี้ปุ๊บนี่มันตัวละครหรือว่านักแสดง อันเนี้ยมันเห็นชัดมาก อันเนี้ยมันเลยทำให้ผมถึงบอกไงคุณอ๊อฟว่ามันมาเห็นขนาดเนี้ยแล้วมันเล่นได้ละเอียดขนาดเนี้ยโดยที่แม้กระทั่งลมหายใจยังไม่โกหกความเป็นตัวละครเนี่ยถือว่าแบบน้องเล่นแบบเฟี้ยวจริงอ่ะเราไป EP 3กับซีน3ได้ยัง เราใช้โควต้าอื่นใช้โควต้าของ เดี๋ยวเราให้โควต้าข้อ6 3นะมี2 ซีน เอา อีก 2 แล้ว สีได้ ให้เราตามกติกาก่อนปึ๊บโอเค ท็อป จริง เลย ๆซีนที่ดูเราชอบเลยนะ ใน ครับ EP 3แต่มันมี2 ซีนจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไร ย คุณอ๊ อ อฟ ม2 ซีนก็ว่ามาค่ะคุณ ซี อ๊อน ฟ แรก ซีนค่อยแถม สองซีนเนี่ยพี่คุณอ๊อฟช่วยแยกหน่อยสิว่าจริงๆแล้วมันเป็นในเลเวลไหนในแบบว่าในฐานะชอบที่ไหนเป็นผู้กำกับหรือชอบในฐานะที่เป็นคนดู เอ ดีเต็มเป็นคนดู ชอบในฐานะที่รู้สึกว่าซีนเนี้ยทำแล้วภูมิใจที่ได้แบบ ทำ ที่น้อง ซีนนี้ ที่ เลย ทำออกมาแบบนี้แล้วน้องเล่นแบบเนี้ยเป็นเรื่องของการแสดงครับก็คือซีนก่อนที่จะเข้าไปหลังประตูคือซีนที่อาบน้ำแล้วเกิดจากแค่การเล่นกันในการจะยั่วเย้าจะแหย่กันไปมา แล้วก็มันเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นเกิดอารมณ์บางอย่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นแหละ ผลที่ออกมาเรารู้สึกว่าคนดูเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อยู่กับพาร์ทของการแสดงตรงนั้นจริงๆ แล้วก็มันต้องอาศัยสปิริตของนักแสดงด้วยที่จะ ไหล นึกออกไหมครับว่ากล้อง ปล่อย ทีม ไป งาน ขนาดนั้น ทุกคน ใช่ ต่อหน้าที่จะต้องมาเปลือยและพามาเปลือยอารมณ์ตัวเองและพาตัวเองให้ไปแบบ ขนาดนั้น ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือก็เลยแบบชอบซีนนี้คือชอบแล้วรู้สึกว่าโอ้โห เพราะว่าตอนเขียนบทเหมือนกัน อันนี้เป็นซีนที่รู้สึกตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วว่ามันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น และมันจะทำให้ตัวละครนะต้องอยู่กับโมเมนต์ตรงนั้นจริงๆในขณะที่ความเคลื่อนไหวเดี๋ยวไฟมืดเดี๋ยวไฟติดเดี๋ยวคนเข้าเดี๋ยวคนออก แต่ว่าไม่มีอะไรดังไปกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นเลยว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วไปไม่ถูกด้วยว่าแล้วเราจะ ยังไง เอาอย่าง ต่อ ไรต่อคือหมายความว่าเนี่ยมันเซ็กซี่มากเลยว่า แล้วเราจะเอาอย่างไรต่อก็จะเห็นว่าตัวละครมันอยู่นิ่งๆกันอยู่ตลอดเวลา แล้วเป็นความตั้งใจแล้วมันมาตั้งแต่บทมันมาตั้งแต่สิ่งที่เราเห็นเราก็เลยรู้สึกโอ้โหมันเก็บทุกเม็ดในแบบที่บทมันให้แบบที่ดิเรกชันที่เราให้แล้วมันก็ มันได้การแสดงที่มีพลังแบบมากๆเลยแล้วมันหายใจไม่ทั่วท้องมันแบบมันแบบ ขนาดฟังตอนนี้ยังหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ เหมือนแบบ แล้วเราก็คิดแทนตัวละคร เพราะตอนเราเขียนเราก็นึกออกว่าสถานการณ์เนี้ย มันจะเป็นไปอย่างไรแล้วมันก็แบบเอาไงเราในฐานะตรงนั้นน่ะ เราจะเอายังไงต่อวัยรุ่นเนาะโอ้โหอารมณ์มาถึงตรงนั้นแล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยแล้วยังไงต่อดีนะอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เลยเป็นช่วงที่นักแสดงในฐานะตัวละครยืนสำรวจอารมณ์ตัวเองว่าเราจะต้องจัดการกับมันอย่างไรนะอย่างไรนะอย่างไรนะอะไรเงี้ยคนที่มีสติก่อนก็คือแทนหลักที่ก็เลือกที่จะหนีไปจัดการกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ คนลุกแต่โหซีนที่เล่นกันก่อนหน้านั้นเนาะโอ้ย ก็เลย มันคือ เลย มัน ช คือ อบ การเปิดเปลือยอารมณ์แบบ
คนนับล้านดูอยู่อะแต่เขาก็อยู่กัน2 คนน่ะ อืม คือมันเป็น คือ ซีน ก็ ไฟ เลย ดับที่เล่นได้ไฟไหม้มากอันนี้ดีอันนี้ดีแบบโอ้โหตายอ่ะไม่ไหวเนาะแบบ ก็จริงเพราะว่าตอนเขียนบทอะแบบพอตอนคิดซีนเนี้ยเราจำได้เราลุกขึ้นมายืนแล้วบอกเบสว่าแบบคอยดูนะคอยดู มันต้อง ซีน เวิ นี้ ร์ก นะ อะ มันใช่มากๆเลยกับการที่แบบตัวละครอยู่ตรงนั้นกับสถานการณ์ที่เคลื่อนไหว แต่ไม่มีใครรับรู้อะไรทั้งสิ้นนอกจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวเอง2 คนแล้วก็หยั่งเชิงในการสำรวจกันไปมาอะไรอย่างเงี้ย มันได้อย่างใจอะ เราวิธีการเล่นก็ได้อย่างใจเนาะน้องเด็ก ใช่ โอ้ ใช่ แล้ว ได้ ภาพก็ได้อย่างใจด้วย ใช่ การได้ออกมาแบบโอ้โหสุด ครึ่งคืนเหมือนกันครับ ๆแบบ ภาพพูดเสียงเสริงเสียงฟ้าคลืดคลาดคลืดคลาดแสงเสริงแบบสารพัดอย่างอะตัวนั้นนะ เนาะ แล้วซีน ดี นั้น มาก คือแสงแบบ เอ เอา อ ตายมากอ่ะ คือข้างน อ่า อกนี่คงไม่รู้กี่ มันคืออัน ทั้ง เดียว ส้ กั ม น ทั้ กั ง บ ฟ้าทั้งอะไรสาดเข้ามากัน กับการปรากฏตัวของเซมเปโตรมิวไหม ใช่ครับเราใช้องค์ประกอบเดียวกันแล้วเรารู้สึกว่าวันที่จะเกิดเหตุการณ์ใด ๆสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใช้สถานที่ธรรมดามากๆคือห้องอาบน้ำรวมที่อะไรก็เป็นห้องที่แบบซิมเปิลมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยหยิบเอาอิเลเมนต์ตรงนั้นเอามาเล่าที เข้ามาในพื้นที่กับเข้ามาในหัวใจเนาะโอ้โห เป็นว่าจริงๆมันเป็นวรรณคดีไทยก็ได้นะ เสียงคลืดคลาดอะไรอย่างเงี้ย เป็นรถสำเภา อะไร เหร อ อย่าง เงี้ย อ่า บทประจันอะไรอย่างเงี้ย เออนะ นะ เนี่ยเป็นแล้วอันนี้ถ่ายที่อัสสัมศรีราชาครับ อ่า ก็เป็นห้องน้ำที่เราไปเห็นครั้งแรกเราก็แบบฉันอยากได้ห้องเนี้ยฉันอยากได้ห้องเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็หามาอีก7-8ห้องน้ำอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ ที่นี่ ต้องกลับ ต้อง มา ที่นี่ ที่เดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกมันใช่มากเลยอะองค์ประกอบมันแบบ แล้วมันมีที่ให้จัดแสงได้แบบมหาศาลและสวยงามเนาะ นะ ช่องหน้าต่างโอ้โหตาย แต่เขาเป็นเหมือนเป็นห้องอาบน้ำที่เขาไม่ใช้แล้ว ห้อง ไม่ เก่า ใช่เป็นห้องอาบน้ำเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ก็เลยแบบ ครับ มันอยู่ในตั้งแล้วมันอยู่มาตั้งแต่พ ยุค ศ นั้นๆเหมือนกัน ยุคนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชอบ เนาะก๊อกเกิร์กมันก็ยังเป็นแบบไม่ใช่หัวพลาสติกไง เออ ไม่ใช่เป็นแบบหัวโลหะนั่นแหละก็เลยแบบว่าถ้าก๊อกเป็นหัวพลาสติกนะ มันต้องมีอะไร มีอะไรให้ชิอะไรบ้างแหละ อะไร อ่า แล้วก็เล่นแบบว่าไม่เป็นไรเนาะ ต้องแบบให้โอกาสคนดูได้เล่นโฟโต้ฮันต์บ้าง ใช่ นิดนึง มีบ้างแล้วเห็นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ได้แต่ว่าอะไรโอเคเราขอโทษ เออ เฮ้ยเราก็ตั้งใจอย่างแบบ เออ เช็คทุกองค์ประกอบเลยนะแต่ว่าเอ้าเหรอ รุ่นหลัง โอเค เน้นมาก มันมีบ้าง มีบ้าง3.1ไหม 3.1 3.1 คือซีนที่บาสย่องมาหาแทนรักที่เตียง อืม มันแบบ มันน่ารักอ่ะมันหมายถึงว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรเลยอ่ะเรามีอารมณ์ร่วมกับซีนนั้นอีกซีนหนึ่งเหมือนกันตอนนั้นเทียบเคียงความตัวเองเป็นแบบแทนรักสมมติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไอ้บาสอ่ะมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเรา ว่า แบบผิดปกติหมายความว่าเราแบบโอเคคงตึงเรื่องนู้นคงไม่พอใจเรื่องนั้นดูวิธีที่แบบมันจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอะไรเงี้ย ใครทนไหว จริง กับการมาแบบ ไหนเธอเล่นเป็นอะไรอ่ะ แต่บอกไม่เป็นไรไง ก็ ไม่เป็นไรทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นซีนที่ดูแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมีความสุขบาสก็มีความสุขแทนรักก็มีความสุขลึกๆในซีนนั้นที่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆยูเห็นเราอยู่ตลอดนะว่าเรารู้สึกอะไรอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การแบบมาบอกว่าฉันจะเขามาเนื้ออย่าคิดมากนะเขามาขอให้เราเล่นไอ้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอก นั่นเอง ไม่ อะไร ได้ อ หรอก ย่างเงี้ยนึกออกปะ ไม่ได้หรอก ไม่ยิ้มยังไงไหวแทนรักอ่ะ งอแบบอู้ ไม่ยิ้มยังไงไหวแล้วก็ คือจับฉุดถูกอะเนาะโดนจับแล้วตอนนั้นยิ้มไหม อะไรนะเราก็ยิ้มมีความสุขว่าเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าซีนนี้มันได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งแล้วก็อารมณ์รวมของซีนนั้นน่ะมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันก็ไต่ระดับความค่อยๆจะพับพี่เลิฟอะมันจะเริ่มจาก1ไป2ไป3มันก็ไปตามเลเวลที่ตัวละครมันต้องรู้สึกมาถึงตรงนี้ เรื่ พ อย อ ๆสะ ดี สมเนอะ อะไร แต่ว่า อย่างเงี้ยครับ แต่วิธีการเล่นของตัวบาสที่มันเข้ามางอวันนั้นมันคือแบบ โอ้จะละลายนะจะตายเอานะจะตายคือไม่เคยมิดเนาะใคร ก็ถึงบอกใครทน ใครทนไหว จริงไม่มีใครทนไหวหรอกว่าเจอแบบนั้นเข้าไป แล้วใครทนไหวไม่เท่าไหร่ เจอแบบนี้เข้าไป แล้วเจอโฟร์เล่นกลับแบบ อืม ชะม้อยชะไม้ แล้ว อ่ะเนี่ยธรรมดาไม่เป็นไรละอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบว่ามันคันกันอ่ะ มันแอบมีความแบบ
ก็ ถ้ามัน ทำกัน คลิก นะ เราสองคนแล้วด้วยความที่จังหวะของสองคนเนี้ยพี่ผมรู้สึกว่ามันจะบอกว่าไงดีอะมันคลิกกันเกินกว่าจะต้องมานั่งมองกันหรอกว่าเอาไงมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงเนี่ยคือมันอืม มันเล่นกันได้แบบโชะโชะโช นั่นแหละ ะ เหมือนที่เคยคุยกับน้องในเวลาสัมภาษณ์น้องบอกว่าเนี่ยเล่นกันจะรู้ อืม เหมือนแบบ รู้ทางกัน เขา ละ เรียกว่ามันหายใจไปในเทมโปเดียว เดียวกัน แบบนั้นอะไร จริง นะครับ จริง มันก็เลย เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีพาร์ทเนอร์ที่ เนาะ ดีที่จะ พาร์ทเนอร์ที่ดีเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดี ส่งเสริมมากอะเอาตรงดี อ๋ออันซีนนี้อยากพูดถึงเนี่ยเห็นไหม มาเริ่มได้ ไม่หมายถึงว่าองค์ประกอบในการแสดงของย้อนกลับไปซีนห้องน้ำที่เขาได้สัมภาษณ์กันที่อยู่หลังประตูอะครับ อ่าฮะ เราอะเพิ่งมารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะจากเงื่อนไขทางโลเคชันที่เกิดขึ้นน่ะเฮ้ยแต่มันดันทำให้มีมิติทางการแสดงที่แบบน่าสนใจมากคือลองจินตนาการตามว่าเราต้องเล่นโดยไม่เห็นว่าอีกคนเล่นอะไรอยู่ โพสต์อยู่หลังประตู แล้วหันหน้าอีกทางหนึ่งยังไงอยู่ฝั่งนี้ แต่ละคนน่ะมองเป็นความยากมันยากมากนะครับ การที่เล่น ถู คน ก เดียว ถูก เป็นสิ่งที่ต้องส่งอารมณ์ให้กัน แต่ห้ามเห็นกัน คือณวันนั้นไม่ได้คิด เรารู้แต่ว่าองค์ประกอบเนี้ยมัน มันต้อ ดี ง มันใช่แต่พอถอดหัวออกมาเป็นแบบโอ้ถ้าเราต้องเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไงต่อ มันยิ่งต้องจริง100%ถูก เพราะมันจะไม่ได้ยินมันจะไม่ได้เห็นรีแอคมันแค่มีแค่ตัวเองกับกำแพงด้านหน้าเท่านั้นที่เขาต้องอยู่กับความต้องการนี้แล้วบทของเขาตรงนี้โดยไม่รู้เลยว่าคนตรงหน้าเล่นอะไรและเล่นแบบไหน เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงเราใช้ว่ามันจึงต้องจริงที่ร้อยอ่ะมันต้องอยู่ตรงนั้นจริงๆเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วเราได้แล้วอีกคนรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแบบในวันนั้นฉันก็โหดกับน้องเหมือนกันเนาะเล่น ไม่ได้โหดกับน้องธรรมดาโหดกับคนดูด้วย เพราะว่าเล่นแบบว่า คุณน้องลากลมหายใจคนดูไปหลายทีมากเอาตรง กั้นหายใจตาม จริงแจ้งกั้นหายใจตามแล้วคือแบบลุ้นตามว่าอ้าวอีบาสเล่นขนาดนี้แล้วแทนรักจะขนาดไหนแล้วยังไงแล้วคือแบบเราเล่นแบบเงื่อนไขเนี้ยเงื่อนไขที่แบบตัวละครมองไม่เห็นกันน่ะแต่คนดูเห็นหมดเนี้ย แล้ว โกง ความที่รู้แต่เรารู้อย่างเงี้ย โกงนะ เลยรู้สึกแบบคิดถูกนะที่เลือกสิ่งนั้นในวันนั้น แต่ถึงแม้จะเป็นโจทย์ที่ยากมากๆแต่มันก็เลยให้เอฟเฟกต์กับแบบอีกแบบหนึ่งเพราะว่าวันนั้นคุยกันแล้วก็เจมบอกว่ายากพี่เพราะว่าผมไม่รู้เลยอะว่าคนเล่นว่าเขาเล่นอะไรเราก็เลยแบบพอเราย้อนกลับมาก็เลยแบบงั้นแปลว่าไม่มีอะไรช่วยอะไม่มีรีแอคชั่นอะไรช่วยเลย คุณต้องเพียว100%ความต้องการตัวเองที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ต้องส่งให้ได้จริงๆก็เลยแบบเป็นซีนที่น่าจดจำสิแม่จุด 3นะเห็นไหม จริงๆแล้วอ่ะ 3.1 เพราะว่าด้วยความที่เล่นขนาดนั้นแล้วมันจริงขนาดนั้นมันเป็นสาเหตุที่ตัวละครอย่างแทนรักหันกลับมาเปิดประตูนะถ้าไม่อย่างนั้นไม่ได้นะไม่เปิดนะแล้วถ้าสมมติเล่นน้อยกว่านี้เราเปิดเราก็รู้สึกว่าไม่แฟร์นะนึกออกไหมแบบหูแบบงัดกันขนาดนี้คิดแตกนะ3.3พีที่ 3 มันสวยจริงๆนะมันสื่อ สวย ความหมายเราคุยกันนะว่านี่เป็นการที่แบบว่า come out of the closet แต่ว่าเปิดให้ let him in นะแทนที่ตัวเองจะออก ไม่ได้ออกเนาะไม่ได้ออกมาจากตู้แต่ว่าได้ เปิดตู้หนึ่งไปเข้าตู้หนึ่งอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย แปล เก๋ กว่ะ มากเก๋มาก ใช่ก็จะตีความอย่างนี้ว่าเขาก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ยอมให้อีกคนเข้ามาในพื้นที่โดยที่เขาก็สมมุติว่า เคย สมมติอย่างนี้ครับ เป็น สมมติว่าถ้าเลือกว่าแทนรักออกไป มันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่ง มันก็จะ ใช่ ถูกตีความอีกแบบหนึ่งการเลือกให้เข้ามาอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆเหตุและผลของมันจริง ๆ ในซีนเนี้ย ผมคิดว่าควรจะเข้ามา เพราะ ใช่ เพราะตรงนั้นมันเป็นเอาจริงมันเป็นพื้นที่รับสายตาคน ถ้าอยู่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ข้างนอกมันก็เราเลือกช้อยนี้มันก็ตีความได้อีกแบบหนึ่งเนี่ย นี่คือความสนุกของการดูเรื่องนี้อะครับ ดรมอยเวลาคือแบบว่าเป็นคำเอาออฟเดอะคอเซ็ตนะคือแบบมันเป็นการยอมรับตัวตนแล้ว เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย แบบไปเป็นกายบอกว่าให้อีกคนหนึ่งเข้ามาในตู้ตัวเองนี้จ้ะนี่เยี่ยม เก๋ EP 4ไหมภาพที่4ตื่นเต้นว่ะ ในแต่ละ EP มีจุด 1.2ด้วยชอบสุดเลย 4 นะ 4 ละ โลกของการไปข้างนอกมันตกเฉลยครอบครัวบาสโอเค บ๊อบอัพปึ้ง จริงๆป๊อปอัพแบบอีกซีนหนึ่งแต่อันเนี้ยต้องโกงขอ ต้องโกง ในอันนี้ในฐานะอะไรชอบในฐานะ ชอบในฐานะ คนดูหรือผู้กำกับ ผู้กำกับการแสดง ครับ ชอบในฐานะผู้กำกับการแสดง ผู้ ก็ กำกับ คือ การแสดงด้วย ซีนที่ทั้งคู่แอบมาเจอกันที่หลังพระแท่นที่ใส่เสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดงแล้วก็แทนรักบอกว่ากูควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว อืม
เสียง แล้วเกลียดการใช้เสียงโทนนั้น โอ้ มาก จริงแล้วเอาเกียรติการใช้เสียงของทั้งเจมส์และโฟร์เลยเอาดี คือนั่นแหละซีนนั้นถ่ายทำในคิวที่สามเนาะถ่ายทำในคิวที่สา ๆ ม คิวที่สาม คิวที่สามของเรื่องแค่คิว แล้ว ที่ ขี้แตกขนาดนั้นโอ้ยหมายถึงว่าเล่นครับ ใช่ในคิวที่สามของเรื่องแล้วก็เอ่อตอนที่จะถ่ายทำซีนเนี้ยก็บอกน้องแล้วว่าซีนนี้มันไม่ง่ายนะมันซับซ้อนมาก เพราะว่าตัวละครเดินทางมาถึงจุดที่จูบกันไปแล้ว อืม รู้ใจตัวเองแล้ว อืม และอยู่ในช่วงหักห้ามใจ ถ้าสังเกตไล่ตั้งแต่แรกเนาะคือบาสเข้ามาหาแทนรักรู้อยู่แล้วว่าสถานที่นี้ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เลือกที่จะเดินกึ่งหนี นี่แหละมันคือความยากว่ามึงจะหนีหรือไม่หนีนะ มันคือกึ่งวนกึ่งหนีแล้วสุดท้ายก็แพ้ตัวเองก็มานั่งคุยกับเขาพอนั่งคุยกับเขาแดร์ล็อกใดๆก็มันคุยตรงนี้ได้หรอบาสอะไรเงี้ยก็แล้วยิ่งบาสมันจี้คำถามอะไรอย่างนี้อีกก็คือแบบว่าเขาก็เลือกที่จะแบบออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้ก่อน แต่สุดท้ายก็ทิ้งถังน้ำกับทิ้งผ้า อืม ทิ้งผ้าถูกคืนเอาไว้ อันนี้ที่ผมตีความนะก็ทิ้งถังน้ำกับทิ้งผ้าถูกคืนเอาไว้ เพราะรู้ว่ามันต้องเก็บที่ตรงไหน อืม แล้วบาสก็รู้อยู่แล้วว่าบาสจะต้องเอาสิ่งนี้ไปเก็บตรงไหน แล้วเมื่อบาสไปเก็บกลับมาอีกทีเขาก็เดินกลับมาที่รู้ว่าอ่ะอย่างน้อยตรงเนี้ย มันรับสายตาจากผู้คนหรือที่ใด ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คั่วแทนรักอ่ะมันปฏิเสธหรือมันไม่ปฏิเสธ มันนี่แหละคือความสนุกครับความซับซ้อนของซีนนี้ที่บอกโค้ดว่ามันยากมากๆแล้วประโยคที่บอกว่าตั้งกูเวลาอยู่ใกล้มึงกูควบคุมตัวเองไม่ได้เลย มันตีความว่าอะไรมันตีความว่าอะไร ควบคุมอะไร ได้หลายแบบมากเลยครับ อ่า ว่า นี่คือประโยคกำลังบอกว่ากูกำลังพยายามอยู่ ประโยคกำลังสปอยเขาประโยคกำลังลังเลไม่แน่ใจเหมือนกับว่า การตีความประโยคเนี้ย มันมีหลากหลายอารมณ์ที่จะเล่นได้มากเลย แต่มันเป็นอารมณ์ที่ถูกต้องทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกเฟิร์นว่าเอาหมดเลยนะ เอาหมดเลยหรือแม้กระทั่งเป็นแบบประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักด้วยเนาะ ขอตีความใช่ครับ เป็นประโยคสปอยเขาด้วยว่าดูไหมว่าเนี่ยดูพิเศษขนาดไหนว่าฉันอยู่ใกล้อยู่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย หรือกูพยายามแล้วกูพยายามที่จะอดกั้นอะไรหลายๆอย่างแล้วว่าอยู่ใกล้มึงกูควบคุมไม่ได้กูจึงหนี ก็ตีความได้อีกแบบคือนั่นแหละมันตีความได้หลากหลายอารมณ์มาก แล้วก็รู้สึกแบบว่าโฟร์เข้าใจมันทั้งหมดนะว่ามันหมายความมันไปแบบไหนได้บ้าง แล้วก็ลองอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วปล่อยให้สิ่งเนี้ยมันทำงานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเลยเห็นมิติของแบบของโฟร์ที่เราชอบมากก็คือตอนที่บาสบอกว่าแล้วมีความสุขไหมอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ก้มหน้าไปนิดนึงแล้วก็ยอมรับว่ามีความสุขแต่มันจะร้องไห้ เพราะว่ามันก็แพ้ในสิ่งเนี้ย แล้วมันก็มีแบบเหมือนน้ำตาคลอแล้วมันก็ขมวดคิ้วนิดนึงอ่ะคือแบบ สามารถพูดละเอียดได้ขนาดนี้เพราะชอบซีนนี้มากจริงๆตั้งแต่ชอยที่โฟร์เล่นในวันนั้น แล้วพอเล่นเสร็จก็เรียกน้องสองคนมาแล้วมา ดู พี่ขอแบบเนี้ย วันเนี้ยพี่ได้ซีนแบบดีมากๆกลับบ้านแล้ววันนั้นเราก็ทวีตว่าคิวสามได้ไงพี่ขอแบบนี้ทุกวันนะ โอ้โห พี่อยากได้แบบทุกวันพี่อยากได้แบบทุกวันแล้ววันนั้นน่ะน้องก็บอกว่าโหมันแบบ Respecting จากนี้ไปเขารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของบาสกับแทนลักที่เขาต้องเผชิญอีก10 กว่าคิวที่เหลือ มันยากขนาดไหนมันซับซ้อนขนาดไหนเหมือนวันนั้นน่ะซีนเนี่ยทำให้เขาได้เข้าใจว่าต่อจากเนี้ย ชิบหายแล้วกูต้องแบบต้องขนาดไหนข อันนี้เป็น คำหยาบเนี่ยมัน basic มันต้องไปขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย มันเลย มันเลยชอบมากๆในฐานะผู้กำกับเนาะแล้วก็บาสพอบาสบอกว่าแล้วมีความสุขไหมมาแทนรักบอกว่ามีความสุขหรือย้อนกลับไปประโยคที่บอกว่าก็ลองปล่อยไปก่อนดูไหมปล่อยให้เกิดขึ้นแบบวันนั้นอีกหรอก็คือ พอมันไม่ห้ามใจมันไม่ควบคุมมันก็จะเลยเถิดแล้วมันก็พยายามจะเข้ามาเลยเถิดใดๆต่อกันแต่ด้วยสถานการณ์คนหนึ่งก็พยายามยับยั้งห้ามใจมันเลยเป็นความรักลั่นว่าอย่างที่ผมบอกเสมอว่า อันนี้ปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธนะมึงปฏิเสธได้ง่ายมากนะแทนรักเดินสามารถเดินออกไปตรงนั้นได้เลยไม่ออกเพราะลึกๆก็รู้ว่าฉันก็คือคนเลือกที่จะแบบอยู่ตรงนี้แต่ก็จะไม่ให้เขาทำอะไรมากกว่านี้แล้วตัวเองก็อยากมากกว่านี้แต่ก็ห้ามใจอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบรักลั่นจริง มันแบบ รักลั่ มัน นแบบ จริง เขียนซีนแบบนี้ทำไมเนี่ยเขียนซีนแบบนี้ทำไมแต่ว่ามันแบบ breathtaking นะจริงแบบนี้มัน breathtaking จริง นั่นแหละครับ ก็เลยชอบ ชอบด้วย อะไรรู้สึกว่าอะไรวะพูดเยอะมากผมจะขอฟังพูดเรื่องนั้นมา เอาสิ ไม่พูดอะไรทั้งสิ้นอยากฟังอย่างเดียววันเนี้ย แรง
เพราะมันเป็นน้ำเงินกับแดงน้ำเงินกับแดงผสมกันกลายเป็นม่วงชอบมากอ๋อรัศมีสีม่วงเหรอโอเคเออตอนแรกยังใส่เสื้อม่วงสามแล้วนะแบบนี้ อืมเสื้อมันจะริงก็แพ้ไม่เอาเพราะจริงแล้วคือซีนนั้นน่ะมันไม่อยากเชื่อว่าเป็นคิว 3คือสาม อืม เพราะว่ามันละเอียดเนาะอย่างที่เราบอกคือ ละ แบบ เอียดแล้วคือ ยั ยัง ง ไม่ได้เกิดซีนจูบยังไม่ได้เกิดซีนห้องน้ำได้ทั้งสิ้น ใช่ แล้วแล้วพอเอาไปวางต่อกัน แล้วมันเนียนได้ขนาดนั้น คือแบบ นี่แห โห ละนี่แหละมันเนียนได้ข ต้อง นาด เอา นี้จริง ความสามารถตรงไหนที่มันมัดพูดไม่ถูกเลยอ่ะ อืม เอาจริง แล้ว ๆนะ วิธีการเรียงซีนของคุณออฟในการตัดต่อออกมาในการเล่าเรื่องมันแบบโหมันค่อยๆดิ่ง ดิ่งแล้วยังดิ่งอีกเหรอดิ่งลงไปอีกใช่ไหมอีกอ่ะ สงสารผู้ช่วยจริงๆบอกว่ามันต้องแครี่เพราะมันต้องแครี่อารมณ์ของทางผู้กำกับด้วยเนาะแล้วก็ต้องแบบว่าไปเสมือนรอไว้แบบไปบีฟนักแสดงก่อนรอเลยแหละว่ายังไงอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะ แต่ว่า อืม วิธีทำงานของผมนะ อืม ผมคุยกับน้องทุกคัด คือแบบ คือเจมส์โฟร์ก็จะแบบ พอหมดว่าคัดปุ๊บก็จะเห็น มาเลย ว่าถึงตัวน้องแบบ อืม ทันทีก็จะบอกว่าเมื่อกี้รู้สึกอะไรพี่ว่าอย่าง อื นี้ ม นะ อืมอืม คิดว่าไงโอเค ลองแบบนี้ลองแบบนี้ช่วยเขาอะผม สวมบท acting coach ด้วยในตัว ใช่อ่า เราทำงานกันแบบนี้กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ารู้ว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆกับเรื่อง อ๋อจริง คือ จริง คือการ continue อารมณ์ที่มันต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันยากจริงๆครับ หมายถึงว่าความซับซ้อน จริง เมื่อกี้ที่อธิบาย ในตัว ไป ละค อ่ะ รเนาะของ เมื่อ ตัวละคร ซีน เอ เมื่อง กี้ที่อธิบายไปอ่ะโอ้โหก็จะเห็นว่าองค์ประกอบทางอารมณ์มันอะไรวะคือมันแบบเราจำเป็นต้องช่วยกันและทำงานกันเป็นทีมเวิร์กจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยมันถึงได้สิ่งนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณค่าจริง เพราะแบ ๆ บ ไม่ คน ไม่ ดู มี รู้ เนี่ย ถ้าเกิดแบบซีนไหนบางทีแบบเรื่องอื่นๆเนาะเราจะรู้เลยว่าอันนี้ถ่ายทีหลังถ่ายก่อนแน่เลย คือความเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นมันยังไม่คม อืม อืม อันนี้มันแบบมันแยกไม่ออกเลยว่าไหนถ่ายก่อนถ่ายห จ ลั ริ ง ง อะ ก็นี่แหละครับเลยเป็นความรู้สึกที่พอวันนั้นถ่ายซีนนี้เสร็จแล้วแบบดีใจมากๆ อื อ่ะ มอืม ดีใจที่ได้ทำซีนนี้แล้วมันออกมาแบบเนี้ยก็เลยแบบวันนั้นแบบดีใจก็เลยทวีตว่า อืม ได้ซีนแบบคิวสามวันนี้มันได้ซีนดีแบบขนาดนี้ไม่อยากชมหรอกว่ามันเก่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากชมแต่ไม่อยากชม ไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องว่าไง น้องชอบ หมายถึงว่าวันนั้นพอเสร็จแล้วน้องก็รู้เลยว่า โอ้เราก็พาตัวเองไปแบบนั้นได้แล้วมันเขาเรียกเหมือนที่ผมบอกอะพอมันเป็นทีมเวิร์กกันน่ะ มันมองตากันแล้วมันแบบโอเคได้พี่ได้แบบนี้ผมก็รู้นะว่าโอเคต้องประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันเราค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเก็บจิ๊กซอว์ขึ้นไปค่อยๆประกอบมันเป็นแบบคาแรคเตอร์นี้ขึ้น เจ๋ง มา เนาะไม่ใช่แค่โลเคชันอย่างเดียวนะคิวที่จะต้องมาถ่ายด้วยนะ อืม เนี่ยอันนี้คือแบบกว่าจะได้คิวของแบบ2สุดยอดเสาหลักแห่ง GMMTV เนี่ยโอ้โหเอาแบบ เนาะแล้วก็ เอา อย่าง ให้มันพร้อมกันได้ คือเราก็ต้องยอมรับว่าน้องๆอยู่ในจุดที่ต้องรับผิดชอบงานหลายฟังก์ชันเนาะเพราะนั้นน้องก็จะงานเยอะมากเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอย่างไรให้น้องมีศักยภาพที่สุดเมื่อสวมบทนักแสดงในกองของเราณวันนั้นอะไรนะครับใช่ อันนี้ไม่ใช่ซีนป๊อปอัพแล้วซีนที่ป๊อปอัพนะครับเดี๋ยวจะอันหน้าเป็น EP 5แล้วนะลาซีนะลาเบสแล้วนะอันนี้ให้4.2ก่อน4.2จริงๆซีนที่ป๊อปอัพนะคือซีนเพลงก่อนครับ คือซีนที่น้องนั้นเพลงก่อนเรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่เราเลือกเพลงนี้แล้วเพลงเนี้ยแบ็คกราวด์ของเพลงนี้แบบที่ในเรื่องบอกเลยครับมันรีเลทกับเรื่องนี้แล้วก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่รู้เลยว่าพอตอนเขียนไปก็แบบฉันยังน้ำตาคลอมาเองเลยว่าแบบโอ้โลกช่างคัดสรรจริงๆให้เพลงนี้กับเรามาในวันที่เราทำเรื่องนี้ที่เราสามารถจัดซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้มาใช้ในซีนนี้พอดีซึ่งจริงๆแล้วว่าเพลงเนี้ยมาหลังจากที่เราเขียนหมายถึงว่าตอนที่เราเขียนบทใช่ไหมครับเราต้องคิดว่านอกจากเอลิเมนต์ขององค์ประกอบศิลป์อื่นๆแล้วอะไรเงี้ยอะไรที่จะช่วยเล่าช่วงเวลาแห่งยุคนั้นได้อะไรเงี้ยก็ดนตรีก็เป็นสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วพอลงมือทำบทไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงที่จะแทนความเป็นบาสได้อะไรเงี้ยของเด็กผู้ชายในยุคนั้นตัวเราเองก็อินเพลงนี้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกเพลงก่อนถูกวางมาพอทำบทเสร็จแต่ว่าซีนนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจความหมายของเพลงของมันแล้วเราเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันเลยถูกเขียนซีนนั้นขึ้นมาเพื่อให้รีเลทกับตัวความเป็นทันลักษณ์มันเลยเป็นองค์ประกอบที่แบบสมบูรณ์มากโชคดีอะครับรู้สึกว่าแบบโชคดีที่เราได้เพลงนี้มาใช้ แล้วเป็นพี่บอสด้วยหรือเปล่า
มันถึงยิ่งแบบมีอีกหลากมิติที่มันทำให้แบบ ก็ ว่าตีความได้ ในองค์ประกอบหนึ่งก็รู้สึกว่าช่างเหมาะช่างสมกับสิ่งนี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นั่นแหละ มันเป็นภาพจำของสิ่งที่นึกขึ้นมาสำหรับ EP4 นี้ มันละเอียดเนาะมันละเอียด 4.2 ใช่ไหมอันนี้4.2 ใช่ ที่สองอย่าบอกนะว่าคุณอ๊อฟจะมี3 ไปห้าเลยไปห้าเลยเพราะ5ต้องมี1.2.2 ได้แล้ว 5เพิ่งจบไปใช่ไหม ใช่แล้วมันใกล้แล้วมาดูกันซิว่าจะไปตรงกับซีนไหนที่เรา3 คนมอยกันว่ามีออฟด้วยนะครับ มีออฟด้วย 5เนี่ยจบที่อะไรนะ อุ้ยแรงมา เมื่ ก อคืนนี้ จบที่หน้าพระแม่งอะ โอเค หน้าพระแม่ง เนี่ยก็เอ่อตึ๊ดเรื่องแบบจบพ่อแม่ข้าพเจ้า ทะเลาะย้อนกลับมา ผมกำลังทบทวนนิดนึงว่าผ่านเรื่องอะไรมาบ้าง มันจะมี พอสดๆร้อนๆนึกไม่ออกเลยเดี๋ยวนะ ก็จะมีอะไรนะ มี เพื่อนจับได้ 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 เอากางเขนมาคืน อ่า เริ่มจากตักผ้าช่วงเวลาปิดเทอมเปิด ก็อันนี้กำลังจะบอกว่าขออนุญาตให้เป็น EP ของอะไร Shadow Puppet Shadow Puppet ปิดเทอมเพื่อนกลับมาเริ่มสงสัยความรักที่ต้องนี่เริ่มต้องไม่ออกแล้ว เอาละมาแล้ว มันจะเป็นซีนไหนไปไม่ได้ นอกเหนือ ห้องเก็บที่นอนเกับมันจะเป็นซีนไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก เขาเก็บที่นอนเก้า เหมือนกันครับในองค์ประกอบของการเป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยการได้เห็นน้องเล่นในซีนแบบซีนนั้นน่ะอย่างที่ได้เขียนเล่าให้ฟังไปนะว่าจริงๆบทอ่ะมันเขียนไปแค่2 บรรทัดว่าหลังจากที่หอมแก้มกันเสร็จใช่ไหมครับแทนรักเริ่มอย่าเอามาอ่านให้ฟังเลยแต่มันแค่2 บรรทัดเองว่าเริ่มหวั่นไหว แล้วก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เริ่มพลุ่งพล่านทางอารมณ์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย2 บรรทัดประมาณ2 บรรทัดเองเนี่ยซึ่งจะเห็นว่า2 บรรทัดเนี้ยมันตีความซีนดีไซน์ในตรงนั้นอย่างไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น โหดมากอะ ในตอนนั้นจำได้ว่าก็คุยกับน้องก่อนว่า เนี่ยรู้เลยว่าซีนเนี้ยมันมีความเข้มข้นทางการแสดงออกของซีนนี้เพราะฉะนั้นน่ะก็จะคุยกันว่าภาพที่เราเห็นคืออะไร น้องสบายใจแบบไหนที่ตรงไหนอะไรสำหรับเรารู้สึกว่าซีนเนี้ยต้องคุยมากกว่าซีนจูบอีก เพราะว่าสำหรับออฟนะซีนจูบแบบมันชัดเจนว่าดิเรกชันน่ะมันคือตัวละครที่เบรกบางอย่างแล้วต้องเข้าจูบกันเพื่อได้คำตอบในความต้องการแต่ซีนเนี้ยมันหวังไหววูบวาบกว่านั้นเยอะมากมันก็เลยแบบกลายเป็นซีนที่ต้องละเอียดละออกับมันมาก แล้วเราก็ถามความสบายใจว่าน้องรู้สึกอย่างไรตรงไหนอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจบ้างนะพี่ได้ประมาณไหนเล่าภาพในหัวให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นก็ลองปล่อยเขา explore กันเองอะไรอย่างเงี้ยคือในบทไม่ได้เขียนว่าต้องจูบด้วยซ้ำแต่เขาเข้าหากันด้วยความโหยหาเพราะเขานัดกันมาในช่วงเวลาที่เท่าที่จะเป็นไปได้ที่จะมีช่วงเวลาพิเศษด้วยกันในสถานที่รับตาคนเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยความเลยเถิดอะไรบางอย่างมันสามารถไปถึงตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบรู้เลยว่าซีนเนี้ยไม่ง่ายที่จะเล่นแต่ทำอย่างไรจึงจะพอดีกับสถานการณ์นี้อะไรเงี้ยก็เลยใช้การคุยก่อนเล่นเยอะมากว่าแบบอย่างไรเพราะว่ามันอย่างที่บอกเรื่องนี้มันต้องพาตัวเองไปแตะอารมณ์โน้นจริงเพื่อให้ได้การแสดงที่มันใช้ความเรียลลิสติกแบบนี้มาโดยตลอดเล่นเท่าที่รู้สึกอย่างไรแบบนั้นอะไรเงี้ยก็คิดดูว่าเราจะต้องพูดง่ายๆเหมือนต้องพาไปบอกเขาว่ามันต้องมีอารมณ์ต่อกันนะคำที่ตรงที่สุดถูกไหมครับคำนี้ตรงที่สุดต้องมีอารมณ์ต่อกันแต่เราจะนำเสนออย่างไรให้มันพอดีกับตรงซีนนี้อันนี้นั่นคือความยากความท้าทายอะไรเงี้ยแล้วก็เลยปล่อยให้น้องเขาได้ลองแต่ว่าเราก็มีไกด์นะว่าประมาณภาพที่พี่เห็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ซักซ้อมบล็อกกิ้งกันประมาณนึงว่ากล้องจะรับแบบนี้จากนั้นก็ลองปล่อยให้เขาเล่นแล้วพอแบบ เห็นการแสดงที่เกิดขึ้นน่ะก็เลยแบบโอ้ยโชคดีจังเลยโชคดีจังเลยที่แบบได้ดูตรงนี้น้อยได้พาน้องไปแสดงได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ภาพแคบก็ประมาณเทคเดียวนั่นแหละครับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรเลยใช่ครับหมายถึงว่ากว้างแบบนึงแต่พอเข้าแคบที่ต้องไล่อะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าในเทคเดียวในที่นี้หมายว่าเราไม่ได้แก้การแสดงอะไรเลยไม่ต้องไปไกลเพิ่มไม่ต้องไปไกลลดอะไรเลยเพราะมันคือสปิริตของนักแสดงที่เขาเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยพุ่งกับต้องการอะไรแล้วตัวเขา
ได้แค่ไหนแบบไหนพูดคุยกันอย่างแบบ อย่างเปิดอกเลยแหละอย่างเปิดใจเลยแหละ อย่างที่บอกอะซีนนี้ยากกว่าจูบสำห จ รับ ริ ผม ง นะซี จ น ริ นี้ ง ยากก แล้ว ว่า ละ จูบ เอียดกว่าจูบมาก ยากกว่า จู จู บบ มันได้คำตอบเลยอย่างที่ มัน เรา เปลือยอะมันโป๊ แล้ว อะเอ แล้ว อเรา การ รู้สึก จูบดั้งจมูกนั้นฉันตายค่ะ อืม ผมรู้สึกว่าซีนเนี้ย มันโป๊กว่าจูบ โป๊กว่า ใช่ มัน ไม่ โป๊ แล้ว ก แล้ว EP เนี้ยโป๊กว่าจูบด้วยโป๊กว่าแก้ผ้าด้วยจริงๆเอา มัน EP มัน เนี้ย มันโป๊กว่าอะไร โป๊ ก็ ก เลย ว่าเยอะ นั่นแหละ แล้วก็พอเห็นอย่างที่บอกพอเห็นการแสดงนี้ในซีนนั้นก็รู้สึกดีใจจังในฐานะ คนทำงานก็รู้สึกว่าสำเร็จพอใจละในฐานะคนดูก็ดีใจแทนคนดูว่าอู้ได้ดูซีน อะไร นี้ ขนาด ด้วยนะ นี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกโชคดีมากที่ได้ดูซีนดีๆ แบบนี้แล้วแบบโอ้โห จะเป็นซีนที่น่า เป็ จ น ด การใช้ จำ เวลาที่มีค่ามากอะกับการดู เนี่ ซี ย รีส์ ซีน ดีๆอะ อะไรรู้ป่ะ 4.2 มาแล้ว 5.2 5.2 5.2 5.2ว่าหลัก 5.2อะไรล่ะคือ อ่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเพราะมันเป็นอยู่กับงาน ใช่ มีเรื่องราวในทุกๆงานอะไรเงี้ยซีนต่อเนื่องจากนั้นที่แทนรักเดินมาในขณะที่ห้องดูหนังเลิกแล้วเพื่อนๆแยกตัวทาง ก็ว่าชอบซีนนี้ ลูกแกะหลงทางเลิก ใช่ครับอันเป็นซีนที่ในหัวตอนที่เขียนนะเห็นภาพนี้เลยสำหรับซีนนี้อยากจะถ่ายทอดซีนนี้เลย แล้วก็อะไรถ่ายคิวแรก ฮะ ซีนนั้นคือวันเปิดกล้องในตอนกลางคืนซีนนั้นคือเป็นซีนแบบคิวแรกอะไรอย่างเงี้ย คุณน้องเชื่อไหมพี่ป๊อกพูดเรื่องนี้ว่าอะไรรู้ไหมคือเล่นแม้กระทั่งเงาของหลังอะกล้ามเนื้อหลังที่เราไม่เห็นเลยว่าน้องทำเล่นอะไรอะแต่เล่นมาตั้งแต่ตอนเดินอะ นั่นแหละ ซีนแรก นั่นแหละซีคืนนะที่คิวแรก อ๋อคิวแรกคิวแรกอยู่ในวันแรกแบบ ขนลุก ที่ถ่ายทำแล้วก็รู้แหละมันโหดอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง มันจำเป็นที่จะต้องไปอยู่วันนั้นแล้วก็แบบ เฮ้ย โอเคเล่นดีจังวะอะไร พี่ เงี้ย บอกอะ ชอบซีนนั้นที่พูดถึงเพราะพอมันเป็นคิวแรกพอมันร้อยต่อกันเฮ้ยดีมันได้นะอะไรอย่างเงี้ย มันคือลูกแกะหลงทางเนอะดรนะมันคือแบบแกะดำหลงฝูงแล้วพยายามกลับเข้าไปในฝูงแต่ว่าฝูงถูกปล่อยอะ นั่นแหละครับผมก็ตีความอ พี่ ย่าง แต นั้น กเลยอะ ตีความอย่างนั้นว่าแต่คำของผมอะผมใช้คีย์เวิร์ดซีนนี้ว่าซีนนี้คือหลงทางท่ามกลางผู้คน อืม แบบว่าเขาคือคนหลงทางหนึ่งคนที่เขาผ่านเหตุการณ์ที่ใช้คำว่าชิบหายในชีวิตมาแบบมันแบบ อีกเสี้ยวเดียวชีวิตทั้งหมดเขาพัง พังแน่ ทันทีแต่เขารอดมาได้ เพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะเขาก็เจิดกระเจิงมากเขาหลงทางเขา lost ไปหมดเลยว่า ต้องไปอย่างไรต่อมันเหมือนคนที่เพิ่งผ่านอุบัติเหตุใหญ่แล้วรอดตายมา มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบนั่นแหละเลยชอบ คิวแรกแล้วมัน explore ได้ขนาดนี้ คิว เหร แร อก คิวแรกก็ เกินไป ชอบกันมาโหดขนาดไหนทำไมคิวแรกได้อย่างนี้เนี่ย โอ้จริง เวิร์กช็อปโหดไหมก็ประมาณหนึ่งสำหรับการเตรียมความพร้อมนี่แหละครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นทีมเวิร์กอ่ะเราต้องเชื่อใจอ่ะน้องต้องเชื่อใจเราต้องเชื่อใจน้องว่าน้องจะเข้าใจมันจริง ๆ น้องต้องเชื่อใจเราว่าแบบจะต้องพาเขาไปอยู่ตรงไหนแบบไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วองค์ประกอบในบล็อกกิ้งแล้วคิวแสงแบบทุกอย่างคือมันถูกดีไซน์มาเพื่อมันใช่ไปหมดอะพอใช่ทุกตรงปุ๊บมันภาพมัน ไม่ ถอ เอา ด เข้าจริงแล้วเนี่ยคือคำถามข้อต่อไปอ่ะมันคือความมหัศจรรย์นะแต่พี่เชื่อว่าข้ามเลย เพราะว่าทุกซีนมันมหัศจรรย์หมดเลยอ่ะ มัน แล้วแหละมันมี 5.3 ว่า มาคุณรับมา ไม่มันมี5.3อีกหนึ่งที่ทีเนี้ยอยากพูดถึงก็คือว่าตอนที่เขียนซีนที่หลังจากเขาเอาจดหมายน้อยและดอกไม้ต่างๆไปเผาแล้วกลับมาเจอคุณพ่อใช่ป่ะ อืม คือตอนที่เขียนบทอะครับ เราอะรู้สึกว่าเพจซิ่งของตรงเนี้ยมันน่าจะตื่นเต้น บางเรื่องของแบบหุ้ยลุ้นโดนจับได้ไม่โดนจับได้ใดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนั้นที่ไปถ่ายทำกันจริงๆอะไรเงี้ย เรากลับค้นพบว่าสิ่งที่เราควรแคร์คือความรู้สึกของแทนรัก แล้วอยู่ๆเราก็คิดว่าเฮ้ยโฟร์ธเดินก็ไปคุยกับเขาโฟร์ธพี่ว่าณวันเนี้ยแทนรักอะมันไม่กลัวอะไรแล้วอะเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรที่จะต้องจับผิดให้ได้มันไม่เหลือหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับพี่คิดว่าไม่กลัว แต่สิ่งที่มันแลกมาคือความทรงจำระหว่างทางที่เขาเกิดขึ้นกับบาสมันก็หายไปด้วย มันจึงแตกสลายมากนะในวันนี้อะไรเงี้ยก็ใช้คำนี้ว่าพี่ว่ามันแตกสลายมากแล้วพี่ว่าวันเนี้ยมันควรจะถูกกอดด้วยใครสักคนหนึ่งด้วยซ้ำแต่มันไม่มี มันเลยเดินมาเจอคุณพ่อตรงนั้น มันเลยแบบ มันเลยออกมาเป็นการแสดงแบบนั้นนะ โอ้โห คือเราบอกโฟร์ธไปแบบนั้นว่าเห็นแววตาโฟร์ธเรารู้เลยว่าน้องแบบพร้อมแล้ว เลย พร้อมแล้ว อะ อะไรเงี้ยได้ละอะไรเงี้ย ก็เลยเร่งกองว่า
นักแสดงพร้อมแล้วเราเล่นมือกันเราถ่ายพี่ว่าจริงนะจะได้แล้วแบบนั่นแหละก็เลยเป็นชอยการแสดงแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเล่นซีนนั้นเสร็จโฟร์ก็บอกว่า ผมว่าปล่อยไว้แทนรักน่าจะป่วยนะครับ ปล่อยชีวิตไว้เป็นอย่างนี้หลัง ถ้าไม่เจอคุณพ่อจะไม่ได้ถูกสารภาพบาปนี่นะ หมายถึงว่าหลังจากนี้ถ้า เออ แทนรักไปที่แบบเนี้ยผมว่าแทนรักมีสิทธิ์จะป่ว โอ้ ย โห ได้นะครับหลังจากนั้นมาโฟร์ก็เลยเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยว่าจะก็เล่นยิงปืนเล่นอะไร อะไรก็ว่าไป เพื่อแบบทำให้ตัวเองแบบรู้สึกเฟรชขึ้นมาอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่ อุ๊ยเพราะว่า ซีนนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เขียนบทไว้แบบหนึ่งแต่พอมาถ่ายทอดเราคนพบว่ามันพาไปอีกแบบหนึ่งจริงๆอะไรเลย อุ๊ยอันนี้ไม่ได้ชมโฟร์แบบไอ้นี้นะคือหมายความว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าคือนะถ้านักแสดงดึงตัวเองออกมาไม่ได้อ่ะป่วยจริงนะ อืม ป่วยจริงนะ เพราะว่าเขาจริงแล้วคือ เพราะว่าน้องอ่ะไปเล่นลึกมากแล้วคือไปในมิติที่แบบว่า น่าจะครบลูปที่แบบคุณออฟวางไว้ด้วยซ้ำอ่ะนั่นหมายความว่าลึกยิ่งกว่าลึกอ่ะแล้วถ้าดึงตัวเองกลับมาไม่ได้ป่วยจริงอ่ะคุณออฟ เราไปบีฟโพสต์แล้วยังแตกสลายเลยอะ โอเค เข้าใจปะเพราะเราเป็นคนให้ตัวละครแทนรักมาใช่ป่ะแล้วพอเราไปคุยว่าเฮ้ยนาทีเนี้ยที่จริงอ่ะมันควรมีใครสักคนมากอดมันไว้อะเพื่อนสนิทหรือใครก็ได้นึกถึงเวลาเราอกหักดิครับ คือแบบ ใครก็ได้อะแต่เขาไม่มีใคร อืม แม้แต่ ใช่ เดียวอะมันจะกอบเก็บกู้เอาเศษส่วนอะไรมาประกอบร่างกลับมาใหม่อะมันไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอกหักมาหาพี่ไม่ได้นะ พี่ด่าอ่อนเลยล่ะด่าจนแบบว่าอ่ะไม่รู้กูด่าไม่รู้กูด่าเป็นการอกกอดอีกแบบหนึ่ง เนาะ การอกกอดแบบอุ้ยได้มากอุ้ย แล้วบีพี่อ่านเหมือนกันบีพี่อ่านเหมือนกันว่าเฮ้ยดิเรกชันวันนั้นจริง ๆ เราคิดว่าพอคุยกันว่า คุณพ่อน่าจะไม่สังเกตเลยหรอกว่าลูกๆในการดูแลของเขาแต่ละคนช่วงนี้ชีวิตเป็นอย่าง อ ไร ย่างไร เกิดอะไรใดๆขึ้น เราก็เลยคิดว่าเราก็บอกพี่อ่านเหมือนกันว่าแทนแล้วเขาควรถูกกอดด้วยใครสักคนด้วยซ้ำนะพี่อ่านจริง ๆ แล้วในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่อ่านว่าไง พูดและเศร้านั่นแหละ แต่ว่ามันก็จริงเขาก็เลยแบบ โอเคงั้นชอยที่เขาเลือกก็จะเป็นการให้สติ อืม แทนอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ได้ พอดีลงตัวพอดีจริงๆอันนี้ถามคุณออฟแล้วกันจริงๆคือข้อที่5เนี่ยจริงๆแล้วคุณออฟก็ได้ตอบแล้วก็ขยายมาหมดเกือบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วการแสดงที่มันดีมันเกิดจากการที่แบบว่าเวิร์กช็อปมีการไปบรีฟแล้วก็ตีความร่วมกันกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้พูดถึงความมหัศจรรย์อย่างของเด็ก2 คนเนี้ยทั้งเจมินาและโฟร์ธเนี่ยมันมีอะไรไหมครับมีบางฉากมีอะไรไหมที่เขาแบบว่ามาเสนอวิธีการเล่นของเขาเองการตีความของเขาเองว่าเฮ้ยคุณออฟอาจจะแบบว่า directing ไปแบบนี้แต่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้โอเคกว่าไหมหรือว่าเขา deliver ของเขาเองออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยทำให้คุณออฟได้เห็นว่ามันมหัศจรรย์ว่ะมันดีว่ะอย่างนี้แหละมันใช่มี ก็ ไหมครับ อ่าอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์หนักนะครับ แต่ว่า เป็นเป็นวิธีที่ทำให้เห็นว่ามันมีวิธีการทำงานที่หลากหลายความมหัศจรรย์ของ2 คนนี้แล้วกันครับ อย่างซีนที่เลิกกันที่ไม่ใช่เลิกกันซีนที่เจอกันที่หน้าถ้ำพระแม่ อืม ที่ซีนจบของ EP 5นี้อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้คือตอนนั้นวันนั้นโฟร์ธเหมือนเพิ่งกลับมาจากถ่ายสการ์เล็ต อ่าฮะ กลางคืนแล้วก็มาเช้าเนี่ยเขายังติดความ เจ้าชาย เจ้าชาย ความ อะไร ชาย บางอย่างมาอะไรเงี้ยตลกมากก็คือว่า บาสมันนี่เรียกบาสอะไรทุกอย่างเป็นชี้นิ้วเป็นสั่งเป็นอะไรมาหมดอะไรเงี้ยก็ต้องไปแบบ เขย่าใหม่ ต้องไปเขย่าใหม่ แล้วก็ซีนนั้นเหมือนโฟร์ธในบทแทนรักเองตอนอ่านบทเขามีคำตอบอยู่ในหัวเขามาอยู่แล้วประมาณหนึ่งว่า เหมือนเขาเลือกแล้วอ่ะเขาเลือกที่จะแบบตัดทุกอย่างออกไปว่าหมายเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆใดๆที่ผ่านมาเขารู้สึกว่ามันไม่มีทางไปแล้วสิ่งที่เขาต้องเลือกมันคือแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็มี mindset ในหัวแบบหนึ่งอะไรเงี้ยน้องเจมส์เล่นยังไงก็รู้สึกว่าไทยรักไม่เลือกเขาอ่ะพี่ไทยรักไม่รักผมเลยอ่ะไทยรักไม่เลือกผมในเทคแรกๆในเทคแรกๆที่เล่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมว่าไทยรักมีคือการรับส่งของเขาสัมผัสได้อะว่า อืม ไทยรักมีคำตอบอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าไทยรักไม่ได้เลือกผมเลย อื อะไร ม อย่างเงี้ย เราเลยแยกกันบีบใหม่แยกกันบีบใหม่ เพราะฉะนั้นไดอะล็อกที่บอกว่ามึงไม่รักกูบ้างเลยเหรอที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ไม่มีในบท เป็นสิ่งที่ไม่มีในบทอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันก็ make sense นะ ที่เมื่อบาสในเมื่อเจมส์ในบทแทนละในบทบาสแล้วแชร์ว่าเขารู้สึกแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นงั้นถามเลย ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไทยรักยูมีคำตอบอะไรของยูอ่ะพี่ว่าบาสถามได้เลยนะว่า ไม่รักกูบ้างเลยเหรอ นพบาสเป็นคนที่สามารถบอก ใช่ ตั้งคำถามแล้วพร้อมจะถาม ใช่แล้วก็
คำตอบที่แทนรักตอบก็เป็นสิ่งที่เขาก็อินพอไว้ขึ้นมาเองในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือหมายความว่าแยกกันบรีฟแล้วไม่ได้บอกว่าจะมีคำถามนี้โผล่เข้ามาตอนถ่าย ใช่ใช่นี่ก็คือความแบบนั่นแหละผมก็เหมือนที่ดรถามผมสิ่งนี้คือความมหัศจรรย์ของการรับส่งการรู้กันของน้องรู้ๆอะไรอ ว่า ย่างเงี้ยครับ นี่คือความมหัศจรรย์ที่มีผู้กำกับเป็นตัวตั้งต้นด้วยนะ โอ้โห จริง ครับ ๆเก่งจังเล ต้อง ย โอ้คุณออฟสุดอ่ะ โอ้ ถูก เพราะว่า เพราะ วันนั้นคิดอยู่ว่า โอ้แล้วจะทำยังไงดีล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมว่าแบบก็ต่างๆที่เล่าเนี่ยอยู่ในกระบวนการทำงานนะหมายความว่าเป็นเรื่องปกติที่เราต้องปรับต้องจูนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เฮ้ย มันน่าสนใจที่น้องเขาแชร์สิ่งนี้แหละ ว่าไทยรักไม่รักผมอ่ะพี่ออฟผมว่าไทยรักเขามีคำตอบอะไรของเขาอยู่แล้วเหมือนเขาไม่ได้ไปกับผมอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมาแบบเหรอโอเคแบบรับรู้สิ่งนี้เพื่อจะทำให้มันได้พอยที่เราต้องการที่สุดแบบที่เราเขียนบทมาอะไรเงี้ยมันคือความสนุกของเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายๆซีนที่มีอีกนะที่ใช้วิธีการแยกกันบรีฟอะไรเงี้ยครับเหมือนอย่างซีนนอนที่สระว่ายน้ำตอน EP 1ตอนนั้นก็ใช้วิธีแยกกันบรีฟเพื่อให้มันอยู่ในชุดความเชื่อคนละอันอย่างว่าให้ปาได้แบบ โอเค ใน EP 1ในเพียวความเป็นแบบเด็ก ใช่ เอาไซเดอร์เลย จากที่แทนรักก็ไปยึดของแกนของเขาไว้ว่าทำไมก็กูเชื่อกูแบบนี้เพื่อให้พอเข้ามาในซีนแล้วมันได้ มันเป็น ได้เอาชุดความเชื่อของมันเล่นกันแล้วมันจะได้ความสดของอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นคอนฟ lict ที่แต่ละคนมันถืออินเนอร์คอนฟ lict แบบคนละแบบดีอะไรเงี้ย มันเลยกลายมาเป็นแบบกางเขนมนุษย์เนาะเอาเข้าจริงแล้วคือแบบว่าความคิดของคนที่มันเป็นตั้งหลัก อันนี้คือหลักทางนี้อันนี้คือหลักทางนี้อะไรเงี้ยมันคอร์สเครื่องเทศต้องเอาตรงๆนะ2 ตัวเนี้ยนะเกลียดการใช้เสียงจริงทั้ง2 ตัวเลยเกลียดแบบเกลียดมากเลยเนาะเกลียดที่ผ่านมันเลือกใช้ช่องเสียงได้ขนาด ใช่ ความดังช่องเสียงนุ่มบะแล้วถ้ามันผิดนิดเดียวมันจะหลุดจากคาแรคเตอร์ จริง เลยอะไรเงี้ยก็มีบ้างที่แบบเจมส์อันนี้เจมส์จ้าไม่ใช่จ้า มีแลบอยู่ โอ้แต่โฟร์อ่ะยากตรงที่โฟร์เอเนอร์จีเยอะมากใช่ปะ แพทย์ บางทีอ่ะแค่มันยกโหนกแก้มอ่ะเราก็แบบโฟร์อันเนี้ยไม่ใช่แทนรักมันไม่ยกโหนกแก้มอันเนี้ยมันแบบการกำกับที่ก็โหดกับน้องเหมือนกันอ่ะคือเราไปฝืนฟิสิคอลร่างกายเขาแต่มันไม่ใช่แบบที่เราเห็นจ ถูก ริง ต้อง แบ ถู บ กต้องถูกต้อ โค้ ง ดที่ว่าไทยรัฐมันไม่ได้ยิ้มด้วยอินเนอร์เนี้ยแล้วไม่ใช่ตาเนี้ยเพราะฉะนั้นโหนกแก้มมันไม่ใช่โหนกแก้ม นี่แหละ มันถึงบอกว่ามันคนละเรื่องเลยเพราะแค่ยกโหนกแก้มมาแล้วเป็นโฟนเราไม่เอาอ่ะนี่คือไม่ ใช่ ใช่ ใช่มันมีแบบอันเนี้ เห็นไหม ยโหนกแก้มมันขึ้นซึ่งมันไม่ใช่ตัวละคร เนี่ย ตัวละครที่เราเซตกันมา มันไม่มีโหนกแก้มยกเพราะแบบนี้ มันต้องมาแบบแค่ไปมุมปาก ใช่ อะไรแค่นั้นแล้วคือถ้ายกโหนกแก้มมาคือโฟนณัฐวัฒน์ อะไรอย่าง อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวว่า โอเค สนุก เรากระโดดกันมาข้อที่ 5มาดีกว่านะก็คืออยากให้คุณออฟพูดถึงแคสอื่นๆบ้างเพราะตัวละครอื่นๆเองที่เข้ามาเองเนี่ยจริงๆแล้วพวกองค์ประกอบที่มันเข้ามาเนาะตัวละครอื่นเองมันก็มีผลต่อความรู้สึกของตัวละครหลักด้วยใช่ไหมไม่งั้นก็จะพิเศษเข้ามามันเหมือนละครเวทีของเราเล่นละครเวทีกันมาใช่ไหมบอกว่าอะไรที่ใส่เข้ามามันต้องมีความหมายเพราะฉะนั้นอยากให้คุณออฟพูดถึงแคสอื่นๆที่เป็นเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยนะครับว่ามีแคส ก็อยากขยายความนิดนึงคือด็อกเตอร์ต้องการจะถามถึงบัตเตอร์ มาสเตอร์ภาคไม่ ผม ใช่ เห็นนะว่าคุณดีเป็นแทนบัสเซอร์ภาคเห็นอยู่ว่า บัตนะเป็นไง ดีเป็นแทน นี่เห็นไหมพี่อุตส่าห์แบบก็คอมเมนต์นะปะมีดีเฟนเดอร์ ซึ่งพอใน EP 5ที่ออกมาก็น่าจะดีใจที่ได้เห็นนักเตะอื่นๆ ถูก ชีวิตของบัสเซอร์ภาคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆโจทย์ของเรื่องเนี้ยองค์ประกอบของนักแสดงสมทบอื่นนะตัวละครที่อยู่ในบ้านแมกดาลีนเนี่ยเราอยากได้โจทย์เราอยากได้ใครที่ไม่มีภาพจำอะไรมาก่อนคือการมาอยู่ในเรื่องนี้มันอยากได้ความสมจริงในเชิงเรียลลิสติกเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้องๆที่อยู่ในแคสที่อยู่ในบ้านแมกดาลีนไม่ว่าจะเป็นอาชิปุนต้อกีตาร์หรือใดๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีภาพจำจากคาแรคเตอร์หรือใดๆมามากนักพอมาอยู่ในนี้มันเลยเบรนอินแล้วเชื่อว่าเป็นเด็กในบ้านแมกดาลีนจริงๆไบร์ทเองก็เช่นกันครับคือก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของไบร์ทกับบ้านจริงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคาแรคเตอร์เนี้ยมันเอื้อให้เราคิดถึงคาแรคเตอร์แบบไบร์ทอยู่ดีก็เลยเกิดการพูดคุยแล้วก็ลองชักชวนมาแคสแล้วก็ค้นพบว่าไบร์ทเป็นเด็กที่โตในโรงเรียนแคทอลิกมาก่อนที่โคราชเลยไบร์ทก็จะอินแล้วก็เข้าใจว่าเราต้องการใช่ครับต้องการ
ต้องการอะไรในบทบาทนี้ อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ต้องอินก็คือตัวคุณพี่โจพี่โจ พี่โจอาจจะเป็น โจ คน เออ อย่างที่บอกนะครับพี่โจเราต้องใช้ ที่ คนที่จะมา represent คนที่ผ่านการคิดอย่างแน่วแน่ มีสายตาที่มุ่งมั่น แล้วเป็นภาพสะท้อนอีกด้านหนึ่งให้แทนรักเห็นว่ามันมีนะ มันมีคน คนที่มัน คนนี้ อ นะ ดทนแล้วมันก็ไป ไป ต่อ ได้ ได้ แล้วก็เป็นแสงสว่างแห่งรุ่น จริงๆ ได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ จงๆ แล้วก็ บ้านแห่งแสง บ้านแห่งแสงก็เลยแบบรู้สึกว่าซีเป็นคนที่เหมาะในเชิงวินัยในการทำงาน อืม การดูแลตัวเองการอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเราว่าเขาจะเข้าใจตัวพี่โจได้เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ลอกมาก็ชวน โอ้แต่ละตี แล้วความตลก เรื่ คืออะไรหรือ ผี ว่าคุณซีทวินันคือซีนแรกของการเปิดกล้อง จริง ก็ ปะ คือแบบ เดี๋ยวนะเรื่องนี้คือเรื่องของเจมส์โฟร์แต่ QC อะมันได้ ได้ เลย ก่อน แล้ว อ๋อ QC ในวันเปิดกล้องก็คือว่าโอเคพี่โจมก็มาเลยนะแบบเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาแบบมุ่งมั่งเลยนะ มาแบบเขาก็ตามสไตล์เพราะรู้ว่าแบบคุยกันตกลงคิวได้จะได้เล่นก็ขอบทหน่อยครับในขณะที่คนอื่นเขายังไม่ได้บทจะเอาบทจากไหนล่ะลองกันจ้ะเปลี่ยนชุดจากอะไรอย่างเงี้ย ว่ะ นั่นแหละก็เป็น โอ้ ค โห นซีส่วนอื่นใดก็จะพี่นกพี่ต้อม พี่นก ครับ นี่แหละ ก็ พี่ต้อม หายห่วงอยู่แล้วก็คือเราต้องเลือกคนที่จะ ไว้ใจได้ คือ เลย นี้แต่ EP 6มันยังไม่ออนนะสิก็ อุ๊ ยั ย งพูดได้ไม่หมดนั่นแหละแต่ว่าโอกาสให้เขาเล่นน่ะมันน้อย อ๋อ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นคนที่หนึ่งเราต้องเขียนซีนที่แบบคุ้มค่ากับการจะใช้นักแสดงเปิดนี้แล้วพอเราเห็นซีนต่างๆเหล่านี้ตัวเรื่องมันมีไม่กี่คนหรอกที่เราจะเชื่อแบบว่าเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายทอดในบทนี้ให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย ควีนอลิซาเบธในเชคสเปียร์เลิฟต้องมา น้อยแต่มาก แล้วแต่มา น้อยแต่มากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นพี่นกพี่ต้อม อืม อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังจริง ๆ แล้วการทำงานพี่นกน่ารักมากๆครับ คือแบบคือเรานั่งพูดคุยกันเลยว่าพี่ในซีนนี้พี่มองอย่างไรเดี๋ยวมันจะมีซีนที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วทุกคนได้เห็นในตัวอย่างในตัวเทรลเลอร์ไปแล้วล่ะ แต่เราก็นั่งตีความร่วมกันแล้วว่าพี่มองยังไงผมมองอย่างนี้พี่มองอย่างนี้ผมมองอย่างนี้แล้วมันก็สนุกมากมันคุยกันแม้กระทั่งว่า ผมว่าคำนี้มันพูดนะพี่มองยังไงถ้าเป็นพี่ไม่พูดเพราะ1 2 3 4มันเลยสนุกไงครับเราก็เลยแบบโอเคมันพี่ลองแบบที่พี่ลองเล่นแบบที่พี่คิดว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสนุกมากๆในการทำงานพี่นกพี่ต้องคุ้มค่า ด้วยเนาะดีเนาะพอออกมาเนี่ยแหละคือมันพอออกมาแล้วมันได้อย่างที่คุณออฟบอกอะออกมานิดเดียวแต่มันเขย่าหมดเลยอย่างเงี้ย ใช่ โอ้โหมันลีแบบว่า นักแสดงที่ดีอ่ะจะคิดว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรแล้วเอาตัวเองเข้าไปไง แม้กระทั่งคำพูดคำหนึ่งว่าพูดไม่พูดอ่ะ มัน ใช่ มันเปลี่ยนคาแรคเตอร์เลยนะ นี่แหละพอ จริงๆ วันที่แบบเราคุยกันลงไปถึงว่าคำนี้พูดหรือไม่พูดนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้แล้วแบบความเป็นมืออาชีพกับการรับผิดชอบต่อสิ่งที่บทที่อยู่ตรงหน้าเขาให้ความสำคัญกับทุกอย่างขนาดนี้แบบตัวพี่ต้อมเองก็เหมือนกันครับ กับการบทสวดในมื้ออาหารที่จริงแล้วอ่ะมันจะเป็นบทสวดแบบย่อ คือมันจะมีบทสั้นกว่านี้ แต่ว่าต้อมก็บอกว่าโหแต่ถ้าตัวละครตัวนั้นมันเคร่งมันน่าจะเป็นบทสวดที่เป็นบทเต็ม บทเต็ นะ ม อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หาบทเต็มมาให้เขาก็จะซ้อมท่าทางอะไรของเขาจะอยู่ตลอดเวลาอย่างเข้าฉากอะไรเงี้ยมันทำให้เห็นถึงวิธีการรับผิดชอบต่อเนื้องานของเขาที่เขาที่เขาจะรับผิดชอบให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบสนุกมากๆแล้วมันก็ทำให้น้องเราได้รับพลังงานในการแสดงนั้น แล้วก็ทำให้ตัวเขาแบบขึ้นไปอีกด้วยอะไร สุดๆสุดๆจริงๆสุดๆจริง ใช่เดี๋ยวมีอีกนะมีพี่นก เฮ้ยเนาะจริงๆเพราะการได้ประกบกับนักแสดงที่แบบเลเยอร์ในการแสดงเยอะๆอะพอกีบมาเบอร์เนี้ย มันก็เทคไปได้เบอร์นั้นไงเออ ๆ มารบกวนเวลานานมากแล้วเอาข้อสุดท้ายเลยแล้วกันนะดีไหม ครับ อ่ะ ข้อสุดท้าย ก็ไม่พ้นหรอกก็ต้องผลงานต่อไปเนาะ อ่ะ แต่ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผลงานต่อไปก็คือรักแห่งสยามในมิวสิควลเนาะ แน่นอน หลังจากอันนี้แล้วนะคะซีรีส์เรื่องถัดไป น้องอยากจะทำงานกับใครอยากจะกำกับใครแนวไหน เออ อะไรอันนี้เอาความอยากเนาะยัง โอเค ไม่ต้องหมายความว่ามีแบบ GMM 2027 ไม่ได้หมายความว่า ถ้าไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเงื่อนไข คืออาจจะไม่ได้ระบุว่าอยากทำงานกับใครแล้วกันแต่รู้สึกว่าอยากจะไปทำอะไรที่มันไลท์ขึ้นเบาขึ้น เบา อะไรอย่างเงี้ยครับ เบาทำได้ บ้าง เห็นไหม พี่ปอนอย่าขัด พอเลือกที่เราจะพิกอัพอีกทีนึงอ่ะมันวันก่อนไปสัมภาษณ์ที่อีกช่องหนึ่ง อ่าฮะ อย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
อยู่ๆก็ถ้าเป็นตัวละครคนหนึ่งมันต้องนั่งรถเข็นแล้วมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองถนัดกับการทำงานตัวละครที่มันสำรวจความเป็นมนุษย์ อืม เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ที่มีแบ็กกราวด์มาจากสิ่งต่างๆเนี้ย คือรู้สึกว่าถนัดอย่างนั้นใช่ไหมก็เล อืม ยอยากทำอะไรที่ไม่ใช่แบบนั้นบ้าง อ่า เลยอยากไปทำอะไรที่เป็นนิยายนักศึกษา อ่า ไป เรียน ทำ ตัวเอง อะไร บ้าง ที่แบบเด็กไปทำอะไรที่หรือไม่ก็อาจจะลองไปทำบอยเกิร์ลดูที่แบบเอ้ยลองไปทำชายหญิงดูอะไรอย่างเงี้ย ใช้สิ่งที่ตัวเองมีแล้วลองไปอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเด็ก ว่า ก็ไม่พ้นเจ้าชายน้อย เดี๋ยวถ้าเด็กอะนะก็ไม่พ้นก็อารมณ์นั้นอีก นั่น เจ้า แหละ ชาย ค น้ รั อบ ย ก็อยากทำอะไรที่มันได้ energy อื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดเร็วๆตอนนี้อยากทำอะไรที่มันใสขึ้นเบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผ่อนคลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ทำได้ไหม ไม่งั้น ผ่อนคลายทำได้เนอะเอาตรงๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีชีวิตเหมือนแทนรักเกิน ไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะป่วย รับรองได้ว่าไม่มีชีวิตแบบแทนรักหรอกเพราะว่ายังมีบัตรทีชแนลและชแนลแฟนบอยอยู่ข้างๆเนี่ยก็ยังคอยถามเรื่องราวแบบนี้อยู่ นั่นไง ไม่แสดงว่าปี2027เนี่ยอย่างน้อยๆคือก็จะต้องมีซีรีส์ของคุณอ๊อฟที่คุณอ๊อฟกำกับเองอย่างน้อย1 เรื่อง at least ใช่ไหมน ก็ อกจาก นะ กา อั ร นนี้บอกเล่าหรืออันนี้บังคับหรืออันนี้ถามอันนี้ถามอันนี้ถามหรือว่าบังคับหรือว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับรถแมพของตัวเองด้วยเพราะเดี๋ยวปลายปีนี้ก็อาจจะต้องแบบจัดการรักแห่งสยามให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็คงหาเรื่องที่อยากเล่าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ แต่ว่ายังไม่มีอะไรที่มันอีสเตอร์เอ็กวางไว้ในเรื่องนี้ว่าเป็นผลงานที่ต่อไป งานยังต้องทำครับ เพราะว่าบ้านยังต้องผ่อนไม่ได้หรอก เออ ไม่หายไปไหนหรอกเรา โอเค อยากได้เราไม่ได้หรอกบ้าน ปากที่ขาดตัวไม่ได้เพราะเราที่จะให้รางวัล Golden Glove คุณอ๊อฟอยู่ เรื่องถึงเรื่องประเด็นอยากมอบรางวัล โอ้ย โกลเด้นโกลไงคุณอ๊อฟจำ เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ที่มาที่ไปต้องเฉลยไหม ใช่ รู้เหรอเขารู้นะคุณอ๊อฟก็รู้ตัวนะ โกลเด้นโกลบเคยบอกเหรอเดี๋ยวอะไร โกลเด้นโกลป่ะคุณอ๊อฟโกลเด้นโกลป่ะถุงมือหนังอ่ะ ใช้ถุงมือเออ ช่วยลบ ฮอร์โมนในฮอร์โมนวัยรุ่นถุงมือหนังอวอร์ดน่ะอันนั้นคือโกลเด้นโกลเวลาเราพูดถึงน่ะ เล่นไม่รู้เรื่องดีกว่า อะ ก อะไร รุณา นะ อย่าอินเสิร์ตภาพ ไม่ได้อินเสิร์ตเราไม่ได้อินเสิร์ตภาพเราอินเสิร์ตค เกิด ลิ ไม่ ป เกิดเออ แรง แล้วคนนี้หาได้คือออฟ อืม ออฟจะไปหาโกลเด้นโกลมาให้ ใช่ใช่ ดูสายตาด้วยอุ้ยคุณวันนี้ขอบคุณมากๆคุณน้องขอบคุณที่แบบสลับเวลามาแล้วขอบคุณจ ขอบ ริง คุณมากๆ ๆ เล คุ ย ยกัน ค่ะ แล้วสนุกมากนะที่ประเด็นแบบเชิงหนักมากนะ แต่ออกมาแล้วรู้สึกแบบสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายย่อยง่ายมาก แล้วก็คาดหวังว่าใครที่มาดูสัมภาษณ์เนี้ยคนที่มีแพชชั่นกับการทำงานแบบเป็นผู้กำกับ อยากเป็นผู้กำกับ น่าจะมีต้นแบบที่พอไปทำงานแล้วมันสามารถสื่อสารกับคนดูแล้วคุยกับคนดูได้อย่างแบบจริงจังแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบนี้จริง ๆ อันนี้คือแบบมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้รู้สึกได้ว่า Ticket to Heaven น่ะมันเป็นอินสปิเรชันหนึ่งนะครับนอกเหนือจากการที่เป็นอินสปิเรชันแล้วมันยังเป็นบาร์ให้ทุกคนเนี่ยต้องคิดแล้วแหละว่าถ้าสมมุติจะทำงานออกมา แล้วต้องมีมาตรฐานที่ดี มันจะต้องเริ่มต้นจากเรื่องนี้ก่อน ถ้าข้ามบาร์นี้ไปได้นั่นหมายความว่าเป็นกำไรของคนไทยนะครับ แล้วเป็นกำไรของคนทั่วโลกด้วยคุณอ๊อฟ ได้หรอครับผมแค่ทำในสิ่งที่เราเชื่อ แล้ว นี่ ก็ทำในสิ่งที่เราถนัดอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าในประเทศนี้เองหรือโลกนี้ยังมีคนเก่งๆอีกมากมายเลยครับ ที่สามารถเป็นไอดอลให้ได้เพียงแต่ว่า คุณก็เลือกเอาในแบบสิ่งที่รู้สึกว่าจริตแบบนี้วิธีคิดแบบนี้มันถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ยังมีไอดอลอีกหลากหลายคนมาก แล้วก็องค์ประกอบที่จะทำให้เรื่องนี้สำเร็จขึ้นได้มันไม่ใช่ผมคนเดียวผมมีโอกาสได้ทำงานกับคนเก่งๆอีกเยอะมากครับตากล้องเก่งๆคนตัดต่อเก่งๆทีมเสื้อผ้าเก่งๆคนเขียนบทเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราเป็นศูนย์กลางที่ทำหน้าที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเล่าภาพเดียวกับเราให้ได้เฉยๆโดยที่ให้อิสระในการทำงานของเขาเพราะฉะนั้นน่ะผมยกเครดิตนี้กลับไปให้ทุกคนเพราะถ้าไม่ได้เจมโพสถ้าไม่ได้ทีมเก่งๆทุกคนอะไรเงี้ยงานชิ้นนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยครับเครดิตนี้จึงควรเป็นของคนทำงานร่วมกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ มั่นใจยังครับว่าสิ่งที่พี่พูดไปเป็นเรื่องจริง ขอบคุณจริงครับขอบคุณคุณอ๊อฟมากๆครับ ขอบคุณ ผมคาดหวังว่า ค่ะ มีผลงานอื่นต่อไปน่าจะได้มาพูดมาคุยกันอีก ยินดีครับ นะครับแล้ว ปี ก็ ปีไหนไม่รู้ได้เจอกันเพราะที่ข้ามมาแบบจากร้านทวายไลท์มาหรือจะก่อนหน้านั้นอีกอะ ใช่ครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเพราะเราเบรกทำไปช่วงหนึ่ง ยังขั้นครู ยัง ด้วย ขั้น ซ้ำแต่เรา แบดบัดดี้อะไรสักอย่างแบบนานมาก ใช่ ๆแต่ว่าดูอยู่ตลอดนะจ๊ะ ขอบ ดู คุณ ช่อง นะ อยู่ตลอดเลย โอ้ย
นี่แหละทุกคนจ๋ายังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานคุณออฟต่อไปด้วย ครั ไม่ บ ใช่ เราต้องเอาไปแตะตัวคุณออฟเพราะว่าดูคุณออฟเมื่อไหร่ก็อย่าลืมหันมาดูบอดี้ชาแนลด้วยไปกันเนาะโอเคครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆมีสัมภาษณ์แบบนี้อีกไหมฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครั ขอบคุณค่ะ ซึ่งแมกกาลีนซื้อได้ที่งาน Final EP นะครับ แรงมาก ไม่ผิด เก่งมาก เออ